มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกูไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์ชื่อเรื่องท้าชะตาลิขิตรักค่ะเปิดเรื่องมานะสาวใช้ในจวนเสนาบดีใหญ่ต่างซุบซิบว่าลูกสาวทั้งคู่ของเสนาบดีกำลังจะออกเรือนแต่แปลกที่ธิดาที่เกิดจากอนุหรือสูลัวจิตใจดีและสุดจะใส่ซื่อได้แต่งงานกับท่านอ๋องในขณะที่ลูกสาวที่เป็นธิดาเอกซูอินฉีหรือว่านางเอกจะได้แต่งกับพ่อค้าขายเนื้อเวรกำแตนางเอกแต่งตัวมอซอเดินผ่านไปไม่สนใจคำนินทานางมีแผลเป็นที่หน้ากับที่แขนด้วยนางเอกยกอ่างมาล้างเท้าปรนนิบัติสู่ลัวอย่างกระสาวใช้สู่ลัวเกรงใจพี่สาวซึ่งนางเอกก็เจียมตัวรู้ตัวว่าตัวเองต่ำต้อยเหมาะสมกับหน้าที่แล้วสู่ลัวกังวลที่พรุ่งนี้ต้องแต่งงานกับฉุนอ๋องไม่รู้ว่าไปอยู่บ้านคนอื่นนางจะโดนรังแกไหมแล้วนางก็ยื่นปิ่นปักผมให้นางเอกช่วยแต่งตัวให้พูดปลอบใจว่าท่านพ่อคงโมโหเลยยกนางเอกให้แต่งงานกับคนขายเนื้อแล้วจู่ๆนางเอกก็เอาปิ่นปักผมกรีดหน้าสู่ลัวเป็นแผลใหญ่สู่ลัวตกใจล้มลงต่อว่านางเอกคิดว่ากลับตัวเป็นคนดีไม่คิดเลยว่าจะทำเรื่องเลวร้ายแบบนี้นางเอกแขนใจที่ในคัมภีร์ชะตากำหนดให้สู่ลัวเป็นตัวเอกส่วนนางเอกต้องตกระกำลำบากสู่ลัวงงว่าคัมภีร์อะไรก่อนนางเอกก็ชี้ไปที่ตัวอักษรจีนตัวใหญ่ที่ลอยปรากฏขึ้นเขียนว่าสู่ลัวจะแต่งงานกับท่านอ๋องแล้วตัวอักษรบนคัมภีร์ก็ปรากฏขึ้นว่านางเอกเป็นทาสส่วนสู่ลัวได้เป็นหองเฮานางเอกไม่ยอมให้ชะตาตัวเองเป็นไปตามคัมภีร์บอกข้านี่แหละจะกำหนดชะตาตัวเองแล้วก็มีเสียงฟ้าร้องกระหึ่มแล้วจู่ๆแผลเป็นบนหน้านางเอกก็หายไปตัวอักษรเปลี่ยนเป็นซูอินฉีจะแต่งกับท่านอ๋องเฮ้ยเสียงคัมภีร์ดังขึ้นแต่ใครที่ละเมิดชะตาก็ต้องมีจุดจบที่เลวร้ายเหมือนกันย้อนไป3 เดือนก่อนหน้านางเอกนะเป็นคุณหนูผู้สูงศักดิ์นั่งจิบน้ำชาสบายใจมองดูสาวใช้ที่ถูกลงโทษจับกดน้ำบรรดาน้องสาวหาบทละครมาเอาใจนางแต่นางเอกก็ไม่สนเบื่อเซ็งจนสะดุดตากับหนังสือคัมภีร์ชะตาที่ถูกวางทับไว้นางเอกเปิดอ่านมาคำนำหน้าแรกเขียนว่าชายหนุ่มตกหลุมรักธิดาอนุที่จิตใจดีงามทำให้ธิดาเอกตัดสินใจทำลายชีวิตธิดาอนุโดยไม่สนต้องแลกกับอะไรก็ตามแหมมันคุ้นแล้วหนึ่งนางเอกอ่านต่อไปก็เอะว่านี่มันคำตัดสินชีวิตนางนี่นาแล้วก็เหมือนจะจบไม่สวยซะด้วยนางเอกก็เลยจัดการจุดไฟเผาคัมภีร์ซะเลยสู่ลัววิ่งมาขอร้องให้นางเอกปล่อยตัวสาวใช้ที่ถูกรังแกนางเอกก็ยิ้มเยาะไร้ความปราณีโอ้ยนี่นางเอกหรือคนร้ายก่อนนางเอกบอกให้สู่ลัวรับผิดเองเลยสิแล้วให้คนใช้จับตัวสู่ลัวไว้เดชะบุญฮูหญินใหญ่แม่นางเอกมาตามไปงานเลี้ยงที่กำลังจะเริ่มบอกให้เปลี่ยนเสื้อผ้าที่ดูอลังการให้กลายเป็นเรียบง่ายแบบที่ท่านอ๋องชอบเรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ที่กำลังจะมอดไหม้ด้วยแล้วในงานเลี้ยงวันเกิดเสนาบดีใหญ่พ่อนางเอกฉุนอ๋องก็มาร่วมงานนะลูกสาวทุกคนของเสนาบดีก็มาพร้อมหน้าฉุนอ๋องแอบมองสู่ลัวห่องเห่าเมตตาเสนาบดีฝากกำไรล้ำค่ามาให้ว่าที่ชายาฉุนอ๋องในอนาคตเสนาบดีมอบให้นางเอกที่เป็นธิดาเอกแล้วสั่งนางเอกให้เข้าวังพรุ่งนี้เลยน้องสาวคนอื่นๆคือมองตาละห้อยส่วนสู่ลัวยิ้มยินดีกับพี่สาวนางเอกไปรับกำไรจากพ่อมาใส่ด้วยความมั่นหน้าแล้วจู่ๆลูกธนูจากไหนก็ไม่รู้พุ่งมาทำปิ่นปักผมนางเอกหลุดกระเด็นลูหวยหรือพระเอกรองผู้บัญชาการองครักษ์ชุดเกราะกับลูกน้องบุกฝ่าคนในจวนเข้ามาแล้วก็มีเสียงฝนตกฟ้าร้องด้วยชักลางไม่ดีนางเอกอึ้งเบาๆว่าทำไมเหมือนที่เขียนในคัมภีร์พอนางเอกไม่ยอมให้มาหยามกันแบบนี้สั่งลูกน้องจัดการพระเอกแต่พระเอกฟันตายหมดไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องให้ออกไปนางเอกโกรธต่อว่าพระเอกก็เอาดาบชี้หน้านางเอกเลยจ้าแต่นางก็ใจเด็ดเอามือกำดับจนเลือดไหลท้าทายพระเอกเห็นแบบนั้นก็ยอมลดดาบลงแล้วโชว์ป้ายพระราชทานของฮ่องเต้ประกาศว่ารับบัญชามากำจัดคนชั่วพระเอกลักตู้กัวจงแม่ทัพรักษาชายแดนมาสอบสวนต่อหน้าทุกคนว่าทำไมมาพบองค์ชายเป็นการส่วนตัวมันผิดกฎฉุนอ่องเลิกลักแล้วนะตู้กัวจงโดนคาดคั้นส่วนเสนาบดีก็พูดกดดันตู้กัวจงโกหกว่าแอบนัดพบฮูหยินคนที่เป็นพี่สาวไม่เกี่ยวกับเสนาบดีฮูหยินตกใจที่โดนใส่ร้ายส่วนนางเอกก็พยายามอยู่เคียงข้างแม่พระเอกสั่งให้เอาตัวตู้กัวจงและฮูหยินไปลงโทษนางเอกไม่ยอมชักดาบจากลูกน้องพระเอกวิ่งขึ้นมาปกป้องแม่แต่ก็โดนปัดทิ้งฮูหยินเข้ามาปกป้องนางเอกและเสียใจที่นางโดนใส่ร้ายเลยวิ่งเอาหัวโขกกระถางตายเพื่อแสดงความบริสุทธิ์โอยไปกันใหญ่แล้วนางเอกก็เห็นตัวอักษรปรากฏขึ้นว่าฮูหยินได้รับความไม่เป็นธรรมชนเสาถึงแก่ความตายสู่ลัวใจร้อนตบหน้าพระเอกนางเอกก็งงว่าทำไมนางถึงเห็นอะไรแบบนี้นางเอกเอื้อมมือมาแตะตัวอักษรนั้นแต่ตัวหนังสือหายไปแล้วทุกคนก็ถูกพอสจู่ๆมีเสียงจากคัมภีร์ดังขึ้นว่าถ้าหมึกแห้งหายไปเป็นอันว่านั่นแหละคือบทสรุปที่นิ้วมือนางเอกมีรอยเปื้อนหมึกสีดำแสดงว่าหมึกยังไม่แห้งแล้วพอทุกคนกลับมาเป็นปกติปรากฏว่าแม่นางเอกหมดลมซะแล้วสู่ลัวก็กำลังจะเข้ามาตบหน้าพระเอกมันจะแม่นไปไหมแก
นางเอกเลยคิดได้ทันทีว่าถ้านางแตะตัวหนังสือตอนที่หมึกยังไม่แห้งคำทำนายสามารถเปลี่ยนได้นางเอกชิงตบหน้าพระเอกก่อนแล้วคำทำนายก็เปลี่ยนจริงๆแม่เลยฟื้นขึ้นมานางเอกก็ดีใจวิ่งไปประคองพระเอกสั่งให้ทหารเอาตัวตู้กัวจงและฮูหยินไปสู่ลัวคุกเข่าพยายามเกลี้ยกล่อมแต่นางเอกไม่ต้องการความช่วยเหลือจากสู่ลัวแล้วทหารก็เอาตัวฮูหยินไปตัวหนังสือก็ปรากฏคำขึ้นมาว่าซูอินฉีร้อนใจตบหน้าพระเอกจนนางเอกตะลึงว่าข้อความตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนางเอกวิ่งตามออกมาแต่โดนทหารขวางไว้บันทึกคัมภีร์ปรากฏคำว่าสู่ลัวมอบขนมเปี๊ยะดอกเหมยให้แก่พระเอกขอร้องให้ดูแลฮูหยินแล้วมันก็เป็นไปตามนั้นเลยนางเอกคิดว่าคนดุร้ายแบบพระเอกต้องไม่ยอมรับแน่ๆแต่ผิดคาดจ้ะพระเอกหยิบขนมแล้วกลับไปตัวหนังสือปรากฏขึ้นอีกแล้วแต่ไม่มีใครเห็นนอกจากนางเอกเอามือแตะตัวอักษรแล้วข้อความนั้นก็กลายเป็นหนังสือคัมภีร์ชะตาที่นางเอกเผาไปแล้วนางเอกเปิดอ่านใจความว่าโฉมงามใจคอโหดเหี้ยมตายโหงเพราะกรรมตามสนองนางเอกไม่พอใจเอาคัมภีร์ไปโยนลงน้ำเลยค่ะนางเอกกลับเข้าห้องก็มีตัวอักษรเต็มห้องไปหมดคัมภีร์ก็ลอยขึ้นมาจนนางเอกต้องถามว่าเจ้าเป็นใครคัมภีร์สร้างนิมิตพานางไปแดนลึกลับคัมภีร์ทำนายว่านางเอกต้องตายเพราะกรรมที่ก่อไว้นางเอกหัวเราะเยาะไม่แคร์คัมภีร์บอกว่านี่คือบทละครในโลกที่นางเอกอยู่มันจะต้องพัวพันกับสู่ลัวที่มีจิตใจดีงามส่วนนางเอกใจคอโหดร้ายเหมือนหยินและหยางที่ต้องอยู่คู่กันนางเอกก็ไม่สำนึกสิ่งที่ตัวเองทำคัมภีร์บอกว่านางเอกคือเมล็ดพันธุ์แห่งความโหดร้ายชะตากรรมของสู่ลัวยังไงก็จะได้เป็นฮองเฮาส่วนนางเอกต้องไปเป็นทาสนางเอกไม่เชื่อแต่คัมภีร์ก็ทำนายต่อว่าแม่นางจะต้องตายในกองเพลิงเสียงแม่นางเอกร้องให้ช่วยดังขึ้นนางเอกก็ได้สติแล้วก็กลับมายังโลกปัจจุบันนางเอกรีบไปหาแม่ในคุกพระเอกเข้ามาเจอไล่นางออกไปนางเอกแกล้งทำเป็นเชื่อฟังแต่ที่ไหนได้ดึงปิ่นปักผมมาหวังจะทำร้ายพระเอกก็เลยถูกพระเอกล็อกตัวบีบคอไว้กำไลที่ฮองเฮาให้ก็หล่นแตกพระเอกโมโหมากแต่นางเอกยิ้มเพราะใครที่ทำลายของพระราชทานจะต้องโดนลงโทษพระเอกอย่างว่าคนที่ทำร้ายองครักษ์ก็ฆ่าได้เลยเช่นกันนางเอกปฏิเสธบอกนางแค่ดึงปิ่นออกมาไม่ได้หมายความว่าจะทำร้ายซะหน่อยแล้วก็เสนอว่าถ้าพระเอกช่วยแม่ตัวเองให้ออกจากคุกได้จะยอมเป็นพยานให้ว่าพระเอกไม่ได้ทำลายของพระราชทานแม่เจ้าเล่ห์พระเอกโกรธจัดบีบคอนางเอกแน่นจนนางเอกร้องไห้น้ำตาไหลพระเอกนึกถึงตอนที่ตัวเองยังเด็กแม่ก็ปกป้องตัวเองจนตายก็เลยใจอ่อนปล่อยมือพระเอกไม่กล้าสบตานางเอกคิดว่านี่อาจเป็นจุดอ่อนก็เลยถอดเสื้อคลุมตัวเองยั่วยวนพระเอกซะงั้นพระเอกก็เลยผลักออกด่าว่านางเอกหน้าไม่อายแล้วก็เรียกทหารเข้ามาเป็นจังหวะเดียวกับที่นางเอกกำลังถอดเสื้อพระเอกก็เลยเหวี่ยงเสื้อคลุมมาคลุมตัวนางเอกได้ทันพอดีแล้วก็ไล่ทหารออกไปอ่ะพระเอกใจดีนี่นานางเอกรู้สึกได้ถึงความร้อนก็เลยคุกเข่าขอร้องว่าคุกกำลังจะไฟไหม้ให้รีบอพยพคนออกไปแต่พระเอกตอบกลับว่าไม่ต้องห่วงแม่เจ้านะมีอาหารกินแน่นอนได้ยินไปคนละเรื่องเสียงคัมภีร์ดังขึ้นว่าไม่มีใครได้ยินในสิ่งที่นางเอกอยากจะบอกหรอกนางเอกร้องเรียกจะเข้าไปหาแม่แต่พระเอกจับตัวไว้ชุนอ๋องกับเสนาบดีปรึกษากันว่าเนี่ยหลายวันแล้วไม่รู้พระเอกต้องการอะไรกันแน่เสนาบดีเป็นห่วงฮูหยินเพราะว่าเคยเห็นตัวเองติดต่อกับขุนนางหลายคนกลัวฮูหยินหลุดปากพูดอะไรไปชุนอ๋องบอกว่าอย่างนี้ก็ต้องช่วยฮูหยินออกมาให้เร็วที่สุดนะสิเปล่าจ้าเสนาบดีคิดจะปิดปากฮูหยินไม่ให้พูดความลับได้โหดมากแล้วมันก็เกิดไฟไหม้ในคุกขึ้นมาจริงๆผู้คุมทยอยช่วยนักโทษออกมาแต่แม่นางเอกยังอยู่ข้างในจินจิ๋วองครักษ์ในชุดเกราะรายงานกับพระเอกว่านางเอกเพิ่งบุกเข้าไปเมื่อกี้นางเอกพยายามประคองแม่ออกมาแต่ก็ล้มทั้งคู่เพราะสำลักควันพระเอกเข้ามาเจอนางเอกก็ขอร้องให้ช่วยแม่ตัวเองก่อนพระเอกอุ้มฮูหยินแล้วพูดกับนางเอกว่าถ้าไม่อยากตายก็ลุกขึ้นเองนางเอกโล่งใจที่แม่ปลอดภัยแล้วก็พยายามจะลุกแต่ไม่ไหวนางเอกพยายามไม่ให้ตัวเองหมดสติด้วยการเอาปิ่นปักผมแทงฝ่ามือตัวเองพระเอกพาฮูหยินมาโจรสกุลลู่แล้วบอกฮูหยินว่าเสนาบดีเป็นคนวางเพลิงส่วนนางเอกที่พยายามไปช่วยตายไปแล้วฮูหยินตกใจและเสียใจหนักมากที่โดนสามีฆ่าปิดปากเราต้องเสียลูกสาวไปที่จริงนางเอกยังไม่ตายนอนพักอยู่ที่จวนสกุลลู่นี่แหละจินจิ๋วเฝ้าอยู่ห่างๆตอนแรกพระเอกก็กะจะไม่ช่วยเพราะวางแผนทำให้ฮูหยินแค้นใจฮูหยินจะได้ยอมบอกความลับของเสนาบดีพระเอกบอกจินจิ๋วว่าเราองครักษ์ชุดเกราะต้องไม่ใจอ่อนไม่งั้นจะเสียการใหญ่แต่สุดท้ายก็ช่วยนางเอกออกมาจนได้พระเอกพยายามเสี้ยมจนฮูหยินกำลังจะเปิดปากบอกความลับแต่พระเอกรู้สึกผิดปกติเลยส่งสัญญาณให้ฮูหยินเงียบก่อนคือมีสายลับซุ่มอยู่บนหลังคาตอนนั้นนางเอกก็ฟื้นมาพอดีจินจิ๋วเอะใจเหมือนกันกลุ่มชายชุดดำหลายคนบุกมาจู่โจมพระเอกกับจินจิ๋วและอีกฝ่ายสู้กันอุดตลุดชายชุดดำคนหนึ่งตรงมาที่ฮูหยินที่ออกมาแอบดูสถานการณ์บทละครก็ปรากฏขึ้นว่าแม่นางเอกจะตายในกองเพลิงกำลังจะเปลี่ยนเป็นแม่จะถูกลูกศรแทงทะลุหัวใจตายนางเอกเลยเอื้อมมือไปแตะอักษรหมึกที่ใกล้จะแห้งแล้วนางเอกรีบวิ่งไปตามหาแม่นางเอกก็ยังไม่ตายนางเอกดีใจกำลังวิ่งเข้ามากอดกันแล้วธนูก็พุ่งมาแทงเข้าหัวใจแม่นางเอกจากข้างหลังโอ้โหคือในที่สุดแม่ก็เสียชีวิตจนได้นางเอกกอดแม่ร้องไห้
เสียใจมากพระเอกสกัดชัยที่ยิงธนูไว้ได้นางเอกเค้นถามว่าใครเป็นคนบงการปรากฏว่าคือพ่อหรือเสนาบดีเพราะฮูหยินรู้ความลับมากไปนางเอกมือสั่นอยากจะฆ่าทิ้งแต่ก็ใจไม่กล้าพอพระเอกจับมือนางเอกแน่นช่วยแทงชายชุดดำจนตายแล้วบอกนางเอกว่าจะฆ่าคนต้องจับดาบให้แน่นนะน้องนางเอกคือปล่อยดาบแล้วสุดลงเลยว่าเราฆ่าคนปิ่นบนหัวนางเอกก็หล่นลงพื้นอีกครั้งนางเอกเผากระดาษเส้นไหว้แม่ที่จากไปเสนาบดีกับซูลั่วเดินมาหาเสนาบดีอ้างว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วแม่นางเอกทำช่วยขนาดนี้ก็ยังจัดงานศพให้ต้องเรียบร้อยแต่ไม่มีป้ายดวงวิญญาณให้นะนางเอกต่อว่าพ่อแล้วย้อนถามว่ารู้ไหมว่าแม่ตายเพราะอะไรเสนาบดีทำตาใสบอกโดนโจรสกุลลูกฆ่านางเอกตะโกนใส่หน้าว่ามีแต่ท่านที่รู้ว่าแม่ฆ่าตายยังไงจนเสนาบดีโกรธตบหน้าไล่นางเอกให้ไปคุกเข่าที่หน้าจวนฝนก็ตกหนักไปอีกสาวใช้คนสนิทเอาร่มมากางให้แต่โดนขวางพระเอกมาจากไหนไม่รู้เอาร่มมากางให้ยื่นมือมาบอกจะช่วยแต่นางเอกไม่ไว้ใจคิดว่าพระเอกแค่หลอกใช้พระเอกบอกว่านางเอกถึงทางตันแล้วแต่ถึงยังไงนางเอกก็จะสู้ด้วยตัวเองไม่ยอมแพ้พระเอกเดินกลับไปปล่อยให้นางเอกคุกเข่าตากฝนคนเดียวเสียงคัมภีร์ก็เยอะเย้ยนางเอกขึ้นมาว่าให้ยอมรับชะตากรรมซะดีๆเถอะนางเอกไม่ยอมจ้าบอกตราบใดที่หมึกยังไม่แห้งก็สามารถเปลี่ยนชะตาได้เสียงคัมภีร์เตือนว่าถ้าทำอย่างนั้นจุดจบของเจ้าจะยิ่งอนาถแต่ถึงยังไงนางเอกก็จะสู้ใส่ตามุ่งมั่นมากนางเอกทำเป็นร้องไห้คุกเข่าสำนึกผิดกับเสนาบดีว่าเชื่อแล้วว่าแม่ตายเพราะฝีมือโจรเสนาบดีก็ให้อภัยสู่ลั่วมาประคองและให้กำลังใจนางเอกกอดน้องสาวแต่ยิ้มร้ายเสนาบดีรู้นะว่านางเอกเสแสร้งแต่ตัวเองก็เล่นไปตามน้ำเพราะมีแต่ธิดาเอกเท่านั้นที่จะเป็นพระชายาได้เสียดายที่ไม่ใช่สู่ลั่วนางเอกนึกถึงน้องสาวที่แสนดีก็หมั่นไส้จู่ๆมีคนเอาถาดยามาวางให้ที่ห้องนางเอกถามก็ไม่ตอบที่แท้เป็นยาเสียสาวเสียงคัมภีร์คอยพูดหลอกล่อให้นางเอกวางยาซูลั่วกับฉุนอ่องที่ตอนนี้อยู่ที่หอเทียนเซียงเพื่อทำให้ซูลั่วมีมนทินนางเอกทำเป็นเคลิ้มจะทำตามแต่ก็เทยาทิ้งไม่ยอมใช้วิธีสกปรกนี้เสียงคัมภีร์ก็ขู่ว่าถ้าฝืนดวงชะตาจุดจบนางไม่ดีแน่ที่หอเทียนเซียงซูลั่วขอบคุณฉุนอ่องที่ช่วยพูดให้เสนาบดียกโทษให้นางเอกฉุนอ่องหยอดคำหวานใส่ซูลั่วรู้ความหมายบอกตัวเองต่ำต้อยสู้พี่สาวไม่ได้หรอกฉุนอ่องก็ยิ่งเอ็นดูนางเอกโผล่เข้ามาบอกว่านางจะยอมถอยให้ส่งกำไรของคองเฮาที่แตกให้ด้วยนะแต่ฉุนอ่องไม่พอใจนางเอกพูดเปิดอกกับฉุนอ่องว่าเราสองคนเป็นคนแบบเดียวกันถ้าแต่งงานกันก็วินวินฉุนอ่องต้องการชายาที่มีชาติกำเนิดดีส่วนนางก็ต้องการความรุ่งโรจน์ไม่สนใจความรักไร้สาระฉุนอ่องรังเกียจความคิดนางเอกบอกถึงจะแต่งงานด้วยนางเอกก็เหมือนตายทั้งเป็นเพราะคนเดียวที่ฉุนอ่องรักคือซูลั่วเจียมตัวพูดว่านางไม่คู่ควรแต่โดนนางเอกพูดเหยียดว่าอย่ามาทำเป็นอินโนเซนต์อยากได้อะไรก็พูดมาตรงๆดีกว่าซูลั่วโกรธเลยปาเช็ดหน้าใส่แล้วก็เดินออกไปกับฉุนอ่องระหว่างทางกลับบ้านนางเอกรู้สึกผิดปกติแล้วก็อาเจียนเป็นเลือดโดนยาพิษเสียงคัมภีร์ดังขึ้นมานางเอกนึกขึ้นได้ว่าตอนที่คุยกันในห้องน่าจะเป็นกำยันที่ฉุนอ่องจุดไว้เพราะนางเอกไม่ยอมวางยาเสียสาวใส่ซูลั่วนางก็เลยโดนพิษซะเองตัวหนังสือก็ปรากฏคำทำนายเดิมขึ้นมาว่านางเอกต้องไม่ตายดีนางเอกเดินโซเซไปที่สะพานเริ่มไม่ไหวแล้วจู่ๆก็คิดถึงพระเอกเรียกให้มาช่วยแล้วพระเอกก็โผล่มาค่ะมายังไงคะเนี่ยนางเอกจะตกน้ำแล้วนะแต่พระเอกกระโดดลงไปช่วยแบบสโลโมชั่นพระเอกพานางเอกมารักษาที่บ้านหมอบอกว่าพิษร้ายแรงมากดีนะที่อ้วกออกมาก่อนแล้วก็ตกน้ำด้วยก็เลยบรรเทาพิษได้ระหว่างที่หาว่ายาพิษคืออะไรก็บรรเทาพิษไปก่อนโดยกรีดที่จุดสำคัญที่ตัวนางเอกแล้วใช้มีดเงินดูดพิษออกมาหมอไม่ยอมทำเพราะว่ามันเป็นจุดลับของผู้หญิงยัดใส่มือพระเอกเลยค่ะพระเอกก็อึ้งยืนมีดให้จินจิวแต่นางปฏิเสธหมอบอกว่าถ้าเกิดนางเอกตื่นขึ้นมาโวยวายก็ขอแต่งงานไปเลยจบนะแล้วจินจิวกับหมอก็รีบกันออกไปซะงั้นนางเอกนอนไม่ได้สติพระเอกกำลังค่อยๆเอามือไปแถวหน้าอกนางเอกจู่ๆนางเอกก็รู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาพระเอกตกใจรีบชักมือกลับบอกว่ากำลังจะช่วยถอนพิษให้นางเอกลุกขึ้นมางงๆถามว่าต้องทำยังไงพอพระเอกบอกวิธีนางเอกก็ยอมแต่โดยดีเพราะว่าเชื่อใจพระเอกนางเอกนะมีการพูดกระซิบเสียงเบาว่ากลัวเจ็บด้วยอ้อยฉันคิดดีไม่ได้เลยในที่สุดก็ถอนพิษเรียบร้อยนางเอกขอบคุณแล้วพระเอกก็เขินรีบเบือนหน้าหนีระหว่างทางกลับบ้านนางเอกได้ยินเสียงคัมภีร์ดังขึ้นอีกว่าไม่น่าเชื่อว่านางจะรอดมาได้แต่ถึงยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกสาวนางเอกคิดว่าต้องเป็นฉุนอ่องแน่ๆที่วางยาพิษทั้งคู่เดินไปเจอเด็กน้อยร้องไห้ข้างศพแม่ที่หนาวตายส่วนซูลั่วนั่งปลอบใจอยู่ข้างๆมายังไงก่อนนางเอกแปลกใจมากวันนี้มันหน้าร้อนแต่มีคนหนาวตายเนี่ยนะบทละครก็ปรากฏขึ้นมาว่าการตายของผู้หญิงคนนี้เพื่อให้ซูลั่วพบรักนางเอกตกใจว่าเพื่อให้ซูลั่วสูงส่งนะสมหวังต้องแลกกับชีวิตคนคนนึงเลย
พระเอกเอาเสื้อคลุมมาคลุมร่างแม่เด็กไว้สู่รั่วๆปลอบเด็กน้อยแล้วให้ซาลาเปาแก้หิวนางเอกก็ชักจะคิดว่าสู่รั่วๆตกหลุมรักพระเอกแล้วพระเอกล่ะคิดยังไงนางเอกกลับบ้านไปอ่านคัมภีร์ค้นหาประวัติของพระเอกเจอว่าหลังจากที่แม่พระเอกตายพระเอกที่อายุได้10 ขวบก็กลายเป็นเด็กเร่ร่อนมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้ซาลาเปาช่วยพระเอกเอาไว้ซึ่งน่าจะเป็นสู่รั่วๆนางเอกก็เลยวันเนี้ยมันตรงกับเหตุการณ์วันนี้พอดีเลยนี่นาอย่าบอกนะว่าพระเอกจะจำได้ว่าสู่รั่วๆเคยช่วยตัวเองไว้แล้วจะมีใจให้นางเพราะเรื่องแบบนี้ไม่ถูกใจนางเอกจ้าพระเอกตื่นนอนตอนเช้าวันนี้มีการฝันหวานเมื่อคืนว่าได้อุ่นเตียกับนางเอกด้วยเอายังไงพระเอกไปทำงานในคุกทรมานนักโทษตามปกตินางเอกมาหาพระเอกก็ตื่นเต้นมีพิรุธแต่ว่าเก๊กไล่นางเอกออกไปนางเอกยิ้มหวานขอบคุณที่พระเอกช่วยชีวิตไว้แล้วก็พูดเสียงหวานให้ช่วยดูแลนางต่อไปเพราะคนที่ปองร้ายคงไม่วางมือง่ายๆพระเอกย้อนถามว่ามีคนอีกตั้งเยอะที่ขอความช่วยเหลือจากตัวเองแล้วทำไมต้องช่วยนางเอกด้วยนางเอกเสนอว่านางจะช่วยล้วงอำนาจของพ่อตัวเองนางเอกเข้ามาใกล้กระซิบข้างหูว่ารู้นะที่ช่วยกรีดเอาพิษออกให้คิดอะไรอยู่แม้นางเอกกะจะให้พระเอกหวั่นไหวแต่พระเอกแข็งใจผลักนางออกห่างจนนางเอกล้มลงพระเอกไม่เชื่อว่าคุณหนูสูงสักอย่างนางเอกจะมีใจให้เพราะคนอื่นทั้งเกลียดทั้งกลัวและแค้นตัวเองทั้งนั้นแล้วก็ไล่นางเอกไปอีกนางเอกยังตื้อทำตาวาวอนยื่นมือให้พระเอกช่วยดึงให้ลุกหน่อยนั่นท้าทายเขาไปอีกถามว่ากล้าหรือเปล่าพระเอกดึงให้ลุกขึ้นมานางก็แกล้งหน้ามือเสพไปหาแต่พระเอกรู้ทันแค่ช่วยพยุงเท่านั้นแหมพระเอกก็ข่มใจตัวเองหนักมากก่อนจะกลับนางเอกหันมาท่าทางหนักแน่นบอกพระเอกว่านางกล้าคบหามีความสัมพันธ์กับพระเอกโอ้ทำเอาพระเอกอึ้งนางเอกยืนหน้ามาใกล้ๆใกล้มากบอกว่าจริงๆพระเอกไม่เห็นจะน่ากลัวเลยนี่ถ้าไม่มีแผลเป็นที่คิ้วก็ดูดีเหมือนกันแล้วแตะคิ้วพระเอกบอกไว้คราวหลังจะเอายาทาแก้แผลเป็นมาให้พระเอกคือวันไหวสุดๆแต่ว่าเก็บอาการบอกแค่ว่าให้นางเอกดูแลตัวเองดีๆด้วยที่มาของแผลเป็นพระเอกเกิดจากตอนเด็กๆแม่บอกว่าพระเอกมีคิ้วเหมือนพ่อซึ่งพ่อก็ทิ้งตัวเองกับแม่ไปปล่อยให้ลำบากพระเอกไม่อยากเหมือนพ่อก็เลยเอามีดกรีดที่คิ้วซะเลยคัมภีร์เตือนนางเอกว่าถ้าพระเอกรู้ว่านางเอกหลอกให้รักก็จะยิ่งเกลียดชังนางเอกมากขึ้นนางเอกถามเจ้าเล่ห์ว่าถ้างานบทต่อไปจะเป็นยังไงคัมภีร์บอกว่าก็เหมือนครั้งก่อนที่ตกน้ำเอาชีวิตไม่รอดนั่นแหละนางเอกก็แอบคิดว่าน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยแล้วนางเอกก็เห็นสู่รั่วๆถูกคนลักพาตัวนางยิ้มสะใจว่าเป็นไปตามแผนตัวอักษรในคัมภีร์ก็โผล่ขึ้นมาว่านางเอกอิจฉาสู่รั่วๆวางแผนลักพาตัวหวังทำลายความสาวนางเอกเริ่มเดาทางบทละครถูกจ้ะว่าจะมีคนมาช่วยนางคัมภีร์บอกไม่เชิงคนดีก็ต้องได้คนดีมาช่วยส่วนคนชั่วจะมีคนชั่วมาทำร้ายแล้วนางเอกก็ถูกฟาดไถ่ทอยสลบไปจินจิวมารายงานพระเอกว่ามือสังหารที่ยิงธนูฆ่าแม่นางเอกคืออีเต้าหงแล้วก็มีคนเห็นอยู่ที่หอจันกระจ่างพระเอกเลยสั่งให้ไปตามจับมานางเอกฟื้นมาก็เจอว่าตัวเองอยู่ในหอนางลมลูกค้าผู้ชายกำลังมองนางเอกแต่งตัวเยี่ยงนางลมนอนอยู่บนเวทีตาเป็นมันนางเอกขยับตัวไม่ได้พูดก็ไม่ได้แม่เราโฆษณาว่านางเอกเป็นสาวสวยคนใหม่โอ้ยแย่แล้วนางเอกเห็นตัวอักษรปรากฏขึ้นว่าชุนอ๋องออกหน้าปกป้องสู่รั่วๆส่วนนางเอกเสียพรหมจรรย์ที่หอจันกระจ่างเอางานเข้าชุนอ๋องนั่งอยู่บนชั้น2ดื่มอย่างสบายใจมองมาที่นางเอกสู่รั่วๆขอร้องให้ปล่อยนางไปเถอะที่แท้ชุนอ๋องนะแอบปกป้องสู่รั่วๆก็เลยช่วยนางไว้ทันไม่งั้นคนที่อยู่บนเวทีคือสู่รั่วๆพระเอกกับจินจิวมาที่หอจันกระจ่างจินจิวแยกตัวไปหาอีเต้าหงพระเอกเห็นลูกค้ากำลังประมูลตัวนางเอกที่นอนอยู่ตรงกลางพระเอกก็ตกใจว่าทำไมนางเอกมาอยู่ในสภาพนี้ได้พระเอกเดินเข้ามานางเอกดีใจว่าพระเอกมาช่วยแน่แต่คัมภีร์โน้มน้าวใจพระเอกไม่ให้ช่วยนางเอกจนได้นางเอกพยายามพลิกจนนางตกเตียงยารักษาแผลเป็นที่นางเอกกำไว้ตั้งใจจะให้พระเอกก็กลิ้งออกมาพระเอกพยายามสู้กับตัวเองว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยนางเอกดีแต่สุดท้ายจินจิวก็ส่งสัญญาณว่าเจอตัวคนร้ายแล้วพระเอกเมินนางเอกแล้วไปเลยจ้าโถฉุนอ่องพาซูรั่วๆออกไปจะได้ไม่ต้องเห็นจุดจบนางเอกสุดท้ายนางเอกถูกชายที่ประมูลตัวอุ้มไปพระเอกมาช่วยนางเอกอีกครั้งแล้วก็เห็นแผลเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวที่ไหล่นางเอกทำเอาพระเอกถึงกับสตันเพราะพระเอกจำได้ดีว่าแผลเป็นนางเอกเหมือนกับของเด็กผู้หญิงที่เคยให้ซาลาเปาตัวเองตอนเป็นเด็กอ้าวพระเอกรีบประคองนางเอกแล้วก็กดจุดให้ขยับได้จินจิวบอกว่าคนร้ายหนีไปแล้วตอนแรกพระเอกจะให้จินจิวล่วงหน้าไปก่อนแล้วจะช่วยนางเอกแต่คัมภีร์ก็มาโน้มน้าวใจพระเอกให้ตามคนร้ายไปอีกนางเอกร้องเรียกพระเอกก็ไม่หันกลับมานางเอกกำลังจะโดนข่มเหงส่วนพระเอกก็ไปสู้กับอีเต้าหง
พระเอกเกือบจัดการอีเต้าหงได้แต่จู่ๆก็มีหญิงนางรมคนรักอีเต้าหงเอาตัวมาขวางไว้ทำให้พระเอกนึกถึงเสียงนางเอกขึ้นมาเสียงคัมภีร์ก็ยังตามมาโน้มน้าวไม่ให้พระเอกไปช่วยนางเอกอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่สำเร็จพระเอกทิ้งดาบวิ่งกลับไปหานางเอกแต่ว่าพระเอกก็ไปช่วยนางเอกไม่ทันแล้วพระเอกเสียใจที่ช่วยนางเอกไม่ได้ก็เลยชกลูกค้าที่นอนหลับสนิทจนมือแตกเลือดอาบส่วนนางเอกทั้งหมดอะไรตายอยากในชีวิตยอมรับในโชคชะตาพระเอกรู้สึกผิดมากเอาเสื้อมาคลุมตัวนางเอกก็ขอบคุณที่พระเอกยังกลับมาทำให้นางรู้สึกว่านางไม่โดนทอดทิ้งนางเอกขอร้องให้พระเอกอยู่ด้วยเพราะสภาพตัวเองยับเยินแบบนี้จะกลับบ้านก็คงไม่ดีพระเอกตกลงอุ้มนางเอกกลับไปแล้วสั่งแม่บ้านให้ดูแลนางเอกอย่างดีแล้วแม่บ้านก็ร้องโวยวายเพราะนางเอกจะฆ่าตัวตายค่ะพระเอกรีบเข้ามาห้ามพยายามปลอบใจนางเอกเศร้าใจที่เรื่องสำคัญของผู้หญิงโดนทำลายไปแล้วพระเอกบอกว่าไม่ดูถูกนางเอกเพราะเรื่องนี้เลยที่ผ่านมาพระเอกไม่แยแสในตัวนางเอกเพราะคิดว่านางเอกเป็นแค่ลูกคุณหนูแต่ตอนนี้มองเห็นคุณค่านางเอกในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งนางเอกซึ้งใจเพราะว่าแต่ไหนแต่ไรมาทุกคนก็เห็นแค่นางเป็นลูกสาวคนโตของเสนาบดีใหญ่เท่านั้นพระเอกไปขอมีดคืนแล้วหักห้ามใจไม่ยอมใกล้ชิดนางเอกมากไปกว่านี้พระเอกถามถึงรอยแผลเป็นว่านางเอกได้มาได้ยังไงนางเอกบอกว่ามีมาตั้งแต่เด็กแล้วนางจำไม่ได้ว่านางเคยช่วยพระเอกไว้จริงๆแล้วนางเอกเคยเปิดเจอในคัมภีร์เรื่องแผลเป็นคือนางเอกลงทุนสร้างแผลเป็นให้เหมือนกับเด็กผู้หญิงคนนั้นโดยเอาเหล็กร้อนมานาบตัวเองโอ้โหยังโหดนางเอกหลอกลวงพระเอกทั้งเรื่องที่นางเสียความบริสุทธิ์กับเรื่องแผลเป็นแถมยังขโมยเรื่องราวเด็กผู้หญิงคนนั้นมาทำให้พระเอกรู้สึกผิดนางจะได้หลอกใช้พระเอกง่ายๆโอ้ยร้ายมากสรุปคือนางเอกตลบหลังคัมภีร์ว่างั้นเถอะเพราะรู้อยู่แล้วว่าสู่ลั่วๆต้องรอดจากแผนร้ายของนางบทละครต้องเขียนให้นางเป็นคนโดนทำร้ายนางเอกก็เลยเตรียมตัวมาดีแอบวางยานอนหลับลูกค้าผู้ชายแล้วแกล้งทำให้เหมือนตัวเองเนี่ยโดนข่มเหงไปแล้วเสนาบดีรู้เรื่องนางเอกจากฉุนอ่องก็ตบหน้านางเอกด้วยความโกรธต่อว่านางเอกทำเรื่องขายหน้าพอลูกมีปากเสียงกันสู่ลั่วๆพยายามจะห้ามก็โดนนางเอกด่ากลับเสนาบดียิ่งทนไม่ได้ตัดสินใจยกสู่ลั่วๆให้แต่งกับฉุนอ่องตามที่ฉุนอ่องเคยขอมาแล้วหลายครั้งนางเอกเย้ยว่าพ่อไม่กล้าหรอกข้าราชการคนอื่นคงสงสัยแน่ที่ให้ลูกอนุมาทำร้ายลูกเมียเอกแบบนี้เสนาบดีเลยสั่งให้คืนฐานะให้แม่สู่ลั่วๆเอาป้ายวิญญาณไปตั้งที่ศาลบรรพชนส่วนนางเอกไล่ออกจากบ้านนางเอกเชิดเดินออกไปแต่ในใจก็คิดว่าหรือว่าถึงเวลาที่นางต้องยอมแพ้นางเอกเศร้าใจเดินมาหาพระเอกที่บ้านแล้วก็เป็นลมเพราะว่าตากฝนพระเอกรับไว้ทันพระเอกนะดูแลนางเอกที่ข้างเตียงแต่เก๊กทันทีพอนางเอกฟื้นขึ้นมาพระเอกเสียงเข้มบอกให้นางเอกกลับไปพรุ่งนี้เช้านางเอกสงสัยว่าทำไมพระเอกมีท่าทีแบบนี้ก็พยายามทำตัวน่าสงสารแต่ก็เฟลค่ะพระเอกยืนยันคำเดิมแล้วเดินออกไปนางเอกถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้นจินจิ๋วก็ถามพระเอกว่าทำไมถึงให้นางเอกมาอยู่ด้วยทั้งที่รู้แล้วว่านางเอกโกหกเรื่องไม่ได้โดนข่มเหงหรือว่ายังตัดใจไม่ได้คือพระเอกสงสารนางเอกที่คิดถึงที่หมอเคยบอกว่าผลจากการโดนพิษอาจทำให้นางมีลูกไม่ได้พระเอกบอกจินจิ๋วว่าจะให้นางอยู่ที่นี่สัก2 วันแล้วจะให้นางกลับไปแล้วบทละครก็ปรากฏขึ้นมาเป็นตอนที่21บทชะตาชีวิตนี้มีทั้งหมด28 ตอนเหลืออีก7 ตอนเท่านั้นนางเอกต้องเร่งมือแล้วพอนางขอคัมภีร์ดูตอนถัดไปก็เป็นตอนสู่ลั่วๆอยากสร้างบุญเพื่อเสนาบดีคืนฐานะให้แม่นางเอกก็เลยคิดได้ว่าถึงยังไงก็จะให้พระเอกไล่ออกจากบ้านไม่ได้เพราะต้องยืมมือพระเอกสืบให้รู้เป้าหมายของสู่ลั่วๆก่อนแต่นางเอกก็โดนไล่ออกจากบ้านพระเอกอยู่ดีค่ะนางเอกเรียกร้องความสนใจแกล้งจะผูกคอตายหน้าจวนพระเอกชาวบ้านมามุงกันเพียบแต่ก็ไร้วี่แววนางเอกเลยตัดสินใจผูกคอตายจริงๆจนพระเอกโผล่มาช่วยบอกถ้าจะตายก็ไปตายที่อื่นแม่พระเอกก็คือเก๊กแรงมากนางเอกยังรอที่หน้าจวนฝนก็ตกพระเอกเดินเข้าบ้านมาไม่สนใจนางเอกสักนิดสู่ลั่วๆมาพอดีนางยิ่งจดหมายเชิญพระเอกไปดื่มชาบอกมีเรื่องจะปรึกษาแล้วก็หันหลังกลับไปไม่สนใจนางเอกเรียกไว้แล้วก็ยื่นผ้าเช็ดหน้าที่สู่ลั่วๆเคยปาใส่นางสู่ลั่วๆสะดุ้งแรงที่แท้คนที่วางยานางเอกคือสู่ลั่วๆนั่นเองจ้านางทำเป็นไม่รู้เรื่องนางเอกก็จิกหัวขู่ว่าให้ห่างพระเอกไว้ไม่งั้นฉี่ไม่ตายดีแน่สู่ลั่วๆหัวเราะเยาะเปิดเผยท่าแท้ว่านางจะแย่งทุกอย่างที่เป็นของนางเอกมาให้ได้เพราะขับแค้นใจที่นางเป็นลูกนอกสมรสไม่เคยได้อะไรเลยและบอกว่านางจะแต่งงานกับฉุนอ่องเพราะว่าเขารักฉันเรารักกันเข้าใจไหมแล้วก็กลับบ้านไปส่วนนางเอกก็ต้องเร่งมือรู้ให้ได้ว่าสู่ลั่วๆมาเกาะแกะพระเอกทำไม เช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกนั่งหลับอยู่หน้าจวนพระเอกจู่ๆก็มีผู้หญิงตั้งท้องคนหนึ่งร้องไห้ฟูมฟายมาหาพระเอกที่เปิดประตูออกมาพอดีนางต่อว่าพระเอกที่โหดร้ายเพราะโลภอยากสร้างผลงานพระเอกถึงกับฆ่าสามีที่เป็นลูกน้องที่จงรักภักดีมาตลอดต่อหน้าลูกชายแล้วนางก็สาปแช่งให้พระเอกต้องตายอย่างโดดเดี่ยวพระเอกเดินหันหลังกำหมัดสะกดอารมณ์แบบสุดๆพอหันกลับมานางเอกเห็นท่าไม่ดียืนขวางเอาไว้พระเอกโกรธมากสั่งให้จินจิ๋วพาตัวผู้หญิงคนนั้นออกไปก่อนที่ตัวเองจะหมดความอดทนขู่นางเอกด้วยว่าถ้ากลับมาแล้วยังเจอนางเอกอยู่แล้วก็โดนดีแน่
พระเอกไปทำงานที่คุกทรมานนักโทษเค้นสอบสวนอย่างหนักจนได้ความว่าชุนอ่องกับเสนาบดีมีบ้านส่วนตัวไว้พบปะข้าราชการแบบลับๆชื่อว่าเรือนปัดบุปผาแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนจินจิ๋วเลยรีบไปสืบต่อนางเอกยังคงปวนเปียนอยู่หน้าบ้านพระเอกนางเอกถามพ่อบ้านที่ออกมาพอดีว่าทำไมพระเอกถึงดูใส่ใจกับคำสาปแช่งที่ว่าต้องตายอย่างโดดเดี่ยวขนาดนั้นพ่อบ้านเล่าว่าจริงๆวันนี้เป็นวันเกิดพระเอกและเป็นวันตายของแม่ด้วยหลังจากที่แม่พระเอกเสียไปพระเอกก็ไม่เคยได้ฉลองวันเกิดอีกเลยสู่ลั่วสืบจนรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดพระเอกเหมือนกันแล้วก็เตรียมทำบะหมี่อายุยืนไปให้ค่ำแล้วพระเอกกลับมาบ้านมองหานางเอกไม่เห็นคิดว่านางคงกลับไปแล้วสู่ลั่วมาดักรอตีหน้าแบลว่าอยากตอบแทนที่พระเอกรับดูแลนางเอกไว้เลยทำบะหมี่อายุยืนมาให้เป็นของขวัญวันเกิดนางเอกวิ่งหอบหน้าตามอมแมมหิ้วตะกร้าของกินที่ตั้งใจทำมาให้พระเอกทั้งที่ตัวเองก็ทำไม่เป็นแล้วก็ยังอุตส่าห์แวะไปซื้อป้ายขอพรปลุกเสกไปฝากพระเอกด้วยพระเอกถามสู่ลั่วว่ารู้ได้ยังไงว่าวันนี้เป็นวันเกิดชีก็ตอบว่าไม่ยากหรอกที่จะรู้เรื่องคนที่เราสนใจชีอ้อยมากสู่ลั่วกำลังจะสารภาพความในใจนางเอกฉันวิ่งมาขัดจังหวะพอดียิ้มกว้างมาแต่ไกลแหมโดนใจพระเอกอย่างแรงจ้านางเอกจับมือพระเอกจูงให้ไปด้วยกันทิ้งสู่ลั่วไว้สาวใช้ของนางโปรยดอกไม้หวังสร้างซีนโรแมนติกสู่ลั่วนะหงุดหงิดที่ไม่เป็นไปตามแผนนางเอกยินป้ายอวยพรให้พระเอกบอกสุขสันต์วันเกิดแต่ว่าป้ายดันเป็นป้ายอวยพรให้มีลูกชายซะงั้นโอ้ยนางเอกเขินที่นางซื้อป้ายมาผิดแต่แกเกอไปว่าพระเอกจะได้มีลูกหลานมากมายอบอุ่นไม่ต้องกลัวโดดเดี่ยวอุ๊ยพูดไปแล้วเพิ่งคิดได้ว่านางไม่น่าพูดจี้ใจดำพระเอกแต่พระเอกกลับยิ้มซาบซึ้งที่นางเอกใส่ใจขนาดนี้ยืนมือรับป้ายกับมือแต่ก็รีบหดมือกลับนึกได้ว่ามือตัวเองสกปรกเปื้อนเลือดนางเอกไม่รังเกียจจับมือพระเอกแล้วเอาแขนเสื้อตัวเองเช็ดรอยเปื้อนให้ก่อนจะมอบป้ายอวยพรอ่ะนางเอกได้คะแนนไปอีกนางเอกไม่เชื่อว่าพระเอกจะฆ่าลูกน้องเพราะว่าโลภอยากเลื่อนตำแหน่งเพราะจากที่สังเกตถึงบ้านพระเอกจะใหญ่โตแต่ของใช้ในบ้านก็ธรรมดาไม่ฟุ่มเฟือยใบชายังเป็นของราคาถูกอยู่เลยพระเอกเปิดใจเล่าว่าสามีผู้หญิงสะเพร่าทำจองหวนที่เพิ่งได้ตำแหน่งตายตัดสินใจสังหารเลยเพราะกลัวฮ่องเต้จะโกรธแล้วก็สั่งลงโทษฆ่าทั้งสกุลทั้งเด็กและคนแก่จะไม่รอดที่พระเอกไม่อธิบายเพราะพูดไปก็ไม่มีใครฟังทุกคนเชื่อไปแล้วว่าพระเอกเป็นคนโหดร้ายนางเอกเข้าใจพระเอกมากขึ้นบอกต่อไปนี้พระเอกอยากเล่าอะไรนางยินดีรับฟังทุกเรื่องพระเอกปลื้มแต่ก็รีบหลบหน้าเดินหนีไม่อยากให้เห็นว่าตัวเองน้ำตารื้นนางเอกรีบตามไปได้จังหวะอ้อนขออยู่ที่บ้านด้วยคนบอกเป็นสาวใช้ก็ยอมที่ห้องทำงานจินจิ๋วคือมองพระเอกนิ่งๆพระเอกร้อนตัวรีบอธิบายว่านางเอกอยู่ในฐานะสาวใช้ที่ตัวเองรับไว้ก็แค่นั้นอยากดูเฉยๆว่านางเอกจะเล่นละครอะไรอีกจินจิ๋วบอกนี่ยังไม่ได้ถามอะไรเลยหมายแค่จะแจ้งว่าฮ่องเต้อยากให้พระเอกเปิดเผยหลักฐานเพื่อเอาผิดเสนาบดีโดยไวต่างหากจินจิ๋วสืบมาแล้วว่าทางตะวันตกคนชื่อหูจือถูกจับข้อหาค้ามนุษย์เพราะชอบหาสาวๆส่งไปให้พวกขุนนางบางทีอาจจะรู้เรื่องเรือนปัดบุปผาก็ได้พระเอกอ่านรายงานแล้วสั่งให้จินจิ๋วเร่งหาเรือนปัดบุปผาให้เจอนางเอกแอบฟังวิเคราะห์ว่าถ้าสู่ลั่วได้หลักฐานที่พระเอกสืบมาได้ไปส่งให้เสนาบดีก็จะไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองนางเอกทำทีเอาโจ๊กมาให้พระเอกที่ห้องทำงานพอพระเอกไม่อยู่นางเอกก็แอบอ่านรายงานที่จินจิ๋วเอามาให้เมื่อคืนรายงานระบุที่อยู่ของหวังหูจือนางเอกรู้สึกว่ามีคนมาก็รีบเก็บรายงานไว้ที่เดิมด้วยความตกใจนางก็หนีลงไปแอบในอ่างอาบน้ำแล้วค่อยคิดได้ว่าแค่บอกว่านางเอาโจ๊กมาให้ก็ได้นี่หว่าไม่เห็นต้องลงทุนขนาดนี้เสียงคัมภีร์ดังขึ้นว่าบทละครมันเขียนไว้พระเอกเดินเข้ามาจะอาบน้ำไว้นางเอกก็คือแอบดูพระเอกถอดเสื้อผ้าตาแป๋วเคลิ้มกับซิปแพคพระเอกไปแหมแต่ว่าพระเอกรู้ว่านางเอกอยู่ตรงนั้นเลยบอกให้นางเอกออกมาซะดีๆนางเอกขึ้นมาจากอ่างน้ำแต่ว่าเสื้อผ้าตัวเองคือเปียกแนบเนื้อไปหมดพระเอกไล่นางออกจากห้องแล้วก็โยนเสื้อคลุมให้ด้วยนางเอกทำตาใสบอกอย่าลืมกินโจ๊กที่นางทำมานะพระเอกเก๊กบอกว่าไม่กินแล้วก็รู้ว่านางไม่ได้ทำเองด้วยแต่ว่าสุดท้ายพระเอกก็กินไปยิ้มไปเฮ้อจินจิ๋วมารายงานว่าได้เวลาจะส่งนางลมตัวปลอมเข้าไปเป็นสายสืบในเรือนปัดบุปผาแล้วแต่ใครล่ะจะเป็นสายให้นางเอกนะแอบฟังอยู่นอกห้องแล้วจินจิ๋วก็ปลอมตัวเป็นนางคณิกาถูกส่งมาที่เรือนปัดบุปผานางถูกปิดตาเพื่อไม่ให้รู้เส้นทางแต่จินจิ๋วก็เดาเส้นทางได้อยู่ดีจินจิ๋วถูกสั่งว่าห้ามถามห้ามฟังห้ามดูไม่งั้นตายแม่เราคือพอใจในรูปร่างหน้าตาจินจิ๋วมากเอาเหล้าที่ใส่ยาพิษให้ดื่มจินจิ๋วรู้ว่ามียาแต่ก็ต้องดื่มเพื่อไม่ให้ผิดสังเกตแม่เราบอกว่ายาพิษจะออกฤทธิ์ภายใน3 ชั่วโมงถ้าเกาะเรื่องวุ่นวายแล้วไม่รอดแน่จินจิ๋วเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นนางลมซะสวยสะใจไปเลยระหว่างที่อยู่ในเรือนปัดบุปผาจินจิ๋วก็เก็บข้อมูลต่างๆนางเห็นชุนอ่องและเสนาบดีอยู่กับข้าราชการกลุ่มหนึ่งชุนอ่องจ้องจินจิ๋วนางก็รีบหลบตาแล้วเดินไปตามสาวใช้แต่สาวใช้คนนั้นกลายเป็นนางเอกนั่นเองนางเอกกระซิบบอกจินจิ๋วว่าเรือนนี้มี18 ห้องถ้าคนทีละห้องใช้เวลา3 ชั่วโมงนะยาพิษออกฤทธิ์พอดีนางเอกไม่รู้ว่ายาถอนพิษอยู่ไหนแต่รู้ว่าจะช่วยหาสิ่งที่จินจิ๋วต้องการได้ยังไงแล้วก็กระซิบบอกแผนการจินจิ๋วนั้นทำตามที่นางเอกแนะนำซึ่งจริงๆแล้วนางเอกมียาถอนพิษอยู่ในมือแล้วอะ
ร้ายคนรับใช้แจ้งกับเสนาบดีว่าเกิดไฟไหม้ควันขโมงเสนาบดีก็รีบไปเอาสมุดบัญชีที่อยู่อีกห้องหนึ่งจินจิวกับนางเอกแอบรออยู่แล้วจินจิวสะกดจุดเสนาบดีจนหมดสติแล้วขโมยสมุดบัญชีมาได้แล้วบอกให้นางเอกแยกย้ายกันหนีสะดวกกว่าเอาสมุดบัญชีฝากให้พระเอกด้วยจินจิวยอมเสี่ยงเชื่อใจนางเอกเพื่อภารกิจสำคัญแม่เหล่านำทีมลูกน้องมาจับตัวจินจิวเพราะยาพิษทำพลังวรยุทธ์จินจิวใช้ไม่ได้นางเอกปาใส่เข้าตาคนพวกนั้นแล้วพาจินจิวหนีนางเอกคืนสมุดบัญชีกับยาถอนพิษให้เอาซื้อใจไปแล้วหนึ่งสองสาวแยกย้ายกันจินจิวรีบหนีออกมาส่วนนางเอกปลอมตัวเป็นคนของเรือนบุปผาอยู่แล้วทำเนียนกลับเข้าไปแต่ดันไปเจอลูกค้าที่เคยประมูลตัวนางเอกได้ที่หอนางลมชายคนนั้นยังแค้นที่โดนนางเอกหลอกก็ตั้งใจเอาคืนนางเอกให้ได้พระเอกรออยู่ไม่ไกลจู่ๆซูลั่วก็บอกมีผู้ชายตามมาน่ากลัวขอร้องให้พระเอกพานางกลับบ้านจินจิวมาพอดียื่นสมุดบัญชีให้พระเอกรายงานว่านางเอกโดนเล่นงานอยู่ข้างในพระเอกเป็นห่วงนางเอกจะเข้าไปช่วยแต่ซูลั่วแกล้งถ่วงเวลาบอกนางเจ็บขาแล้วคว้าแขนพระเอกไว้คราวนี้พระเอกมึนเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้พระเอกเลยใช้ดาบกรีดมือตัวเองเพื่อให้รู้สึกตัวรีบวิ่งไปช่วยนางเอกนะดิ้นรนจากการโดนรังแกบทละครก็ปรากฏขึ้นว่านางเอกทำชั่วได้ชั่วเสียความบริสุทธิ์ที่เรือนปัดบุปผาพระเอกจัดการลูกน้องของแม่เราตายเรียบจนแม่เรายอมเปิดทางให้พระเอกเปิดห้องมาเจอนางเอกใช้มีดแทงผู้ชายคนนั้นตายอย่างเด็ดเดี่ยวตามที่พระเอกเคยสอนนางเอกได้ลิ้มรสการฆ่าคนด้วยตัวเองก็วันนี้นางเอกเป็นลมพระเอกช่วยประคองไว้แล้วก็ดูอาการนางเอกอย่างใกล้ชิดนางเอกเริ่มหนาวสั่นเพราะพิษในตัวกำเริบอีกแล้วพระเอกอุ้มนางเอกที่ไม่รู้สึกตัวถอดเสื้อผ้าลงไปแช่น้ำสมุนไพรตามที่หมอเคยสั่งไว้เพื่อบรรเทาอาการพระเอกเอาผ้าปิดตาตัวเองไว้ด้วยนะสุภาพบุรุษพระเอกคิดว่าสงสัยนางเอกต้องแอบฟังเรื่องที่ตัวเองคุยกับจินจิ๋วแน่ๆถึงไปที่เรือนปัดบุปผาแล้วนางเอกต้องการอะไรตอนเช้านางเอกฟื้นมาพระเอกนั่งจ้องอยู่ข้างเตียงกำลังจะอ้าปากเค้นถามความจริงนางเอกรู้ทันตัดบทขอยากินหน่อยแล้วรีบคว้าถ้วยยาในมือพระเอกมาดื่มแต่ลืมไปว่ามันร้อนพระเอกยื่นผลไม้เชื่อมให้ตอนแรกนางเอกจะไม่กินเพราะเรื่องมากแต่ก็เปลี่ยนใจเอาปากงับผลไม้จากมือพระเอกมาเคี้ยวตาใส่ทำพระเอกหวั่นไหวอีกแล้วมัวแต่เขินรีบเดินออกไปเลยไม่ได้เค้นถามความจริงอย่างที่ตั้งใจไว้แต่แรกสมุดบัญชีที่ขโมยมาได้นั้นหน้าปกเขียนไว้ว่าเรื่องลับกามารมณ์แล้วบันทึกด้วยรหัสลับจำเป็นต้องหาคนที่ไขรหัสได้จินจิ๋วก็อาสาไปจัดการนางเอกรับไม่ได้ที่เห็นหน้าโทรมๆของตัวเองในกระจกเลยถามหาเครื่องสำอางจากสาวใช้คู่ใจที่มาเยี่ยมแต่ว่าเครื่องสำอางราคาแพงพวกนั้นเสนาบดียกให้ซูลั่วไปแล้วนางเอกนะเสียดายและเสียใจร้องโวยวายจะไม่ยอมจู่ๆซูลั่วก็มาเยี่ยมบทละครก็ปรากฏขึ้นว่าซูลั่วมาเยี่ยมนางเอกจับพลัดจับผลูได้สมุดบัญชีอ้าวนางเอกกอดอกบอกว่าตอนนี้พระเอกไม่อยู่ไม่ต้องแสดงละครให้เมื่อยหรอกซูลั่วสลัดคราบน้องสาวแสนดีเปลี่ยนมาแซะดูถูกว่านางเอกตกอับต้องมาอยู่ห้องเก่าๆส่วนนางอยู่ดีกินดีใช้แต่ของดีๆจนนางเอกแกล้งบอกว่าเธอมีผักติดฟันนั่นนู่นนี่จนซูลั่วเสียฟอร์มส่องกระจกอ้อยยังจะขายขำพระเอกยืนอยู่หน้าห้องได้ยินก็ขำไปด้วยจริงๆพระเอกตั้งใจเอาผลไม้ชั้นดีที่นางเอกเคยกินมาให้พระเอกหันมาถามจินจิ๋วว่าบ้านค่าเก่าขนาดนั้นเลยเหรอจินจิ๋วก็ตอบแบบไม่ลังเลว่าใช่จ้าซูลั่วแกล้งร้องไห้ที่โดนนางเอกรังแกเดินออกจากห้องไปแต่ยังไม่ทันไรซูลั่วก็เช็ดน้ำตาสลัดคราบคนอ่อนแอบอกแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้ภารกิจสำคัญคือนางมาเอาสมุดบัญชีตัวเองจะได้เป็นชายาฉุนอ๋องสมใจแล้วก็เริ่มไปค้นจากห้องทำงานพระเอกซูลั่วเจอสมุดบัญชีแล้วนะแต่ชีเข้าใจว่าเป็นเรื่องลับกามารมณ์ตามหน้าปกเขียนไว้แถมข้างในก็เป็นอะไรก็ไม่รู้นางเอกเข้ามาพอดีแย่งสมุดไปจากมือนางแล้วก็คิดว่าแหมบทละครนี้ก็เขียนให้ซูลั่วเจอของจนได้นางเอกทำทีเป็นแซวว่าซูลั่วหมกมุ่นอ่านหนังสือวาบวิวลามกซูลั่วปฏิเสธพลวันนางเอกอาศัยจังหวะที่พ่อบ้านเข้ามาลากตัวซูลั่วออกไปสมุดบัญชีก็เลยปลอดภัยไม่ถูกขโมยซูลั่วไปบอกพ่อว่าหาสมุดบัญชีไม่เจอเสนาบดีก็ไม่ว่าอะไรเข้าใจว่าลูกสาวอ่อนต่อโลกไม่ถนัดเรื่องแบบนี้แล้วก็นึกแค้นพระเอกนางเอกต้นน้ำแกงมาให้พระเอกอยากขอบคุณด้วยใจจริงคราวนี้นางทำด้วยตัวเองจนโดนน้ำร้อนลวกแขนแดงไปหมดพระเอกเย็นชาไม่แน่ใจว่านางเอกจะมาไหมไหนถามตรงๆว่าเคยมีความจริงใจให้กันบ้างไหมแล้วจู่ๆก็มีธนูพุ่งทะลุห้องเกือบถูกนางเอกดีนะพระเอกปัดไว้ได้ทันพระเอกเข้าไปสู้กับกลุ่มชายชุดดำที่เข้ามาเพื่อชิงสมุดบัญชีไปบทละครก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าว่าซูลั่วบังธนูให้พระเอกนางเอกงงว่าซูลั่วจะโผล่มาได้ยังไงไม่เห็นนางมาซะหน่อยคัมภีร์บอกว่าจริงๆต้องเป็นซูลั่วที่มาอยู่ที่นี่วันนี้แต่
นางเอกแก้บทมั่วไปหมดไงเอาแล้วถ้าซูรั่วไม่อยู่แล้วจะเป็นใครล่ะคัมภีร์ก็เลยบอกว่าพระเอกก็จะถูกธนูยิงตายไงล่ะนางเอกร้อนใจรีบออกไปดูเห็นชายชุดดำกำลังซุ่มยิงพระเอกจากบนหลังคานางเอกรีบผลักพระเอกให้พ้นทางแล้วยิ้มพอใจว่าแค่ผลักไปก็ไม่มีใครโดนยิงแล้วที่ไหนได้นางเอกโดนยิงที่หัวไหล่จากอีกทางแบบไม่รู้ตัวพระเอกนะพยุงนางเอกไว้ทันก่อนนางเอกจะล้มลงนางเอกนอนหมดสภาพธนูยังคาที่ไหล่อยู่เลยพระเอกดุนางเอกว่าทำไมทำแบบนี้นางเอกได้แต่พูดไม่ออกว่านางไม่ได้ตั้งใจเอาตัวบังซะหน่อยพระเอกซึ้งใจที่นางเอกช่วยชีวิตไว้เป็นครั้งที่สองนางเอกรู้ว่าที่พระเอกห่วงนางก็เพราะความผูกพันกับเด็กผู้หญิงวัยเด็กที่นางเอกอ้างต่างหากไหนนางก็เจ็บตัวแล้วต้องทำให้พระเอกเชื่อใจให้ได้ถามพระเอกว่าอยากรู้ใช่ไหมว่านางเอกเคยมีความจริงใจให้หรือเปล่าแต่นางกระอักเลือดซะก่อนพระเอกบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรแล้วเดี๋ยวหมอก็มาหมอรักษานางเอกจนปลอดภัยโชคดีที่ไม่โดนจุดสำคัญแล้วก็บอกว่านางเอกเพิ่งโดนพิษไปไม่นานนี่ก็โดนยิงอีกแล้วกว่าจะเจอคนที่ใช่มันยากมากนะให้รักษาไว้ให้ดีพระเอกถือหยกที่แม่เคยให้ไว้ก่อนตายพึมพำว่าเจอผู้หญิงที่พร้อมเคียงข้างอย่างที่แม่เคยบอกแล้วแต่ว่าเหมือนอยู่กันคนละโลกไม่รู้จะรั้งตัวไว้ยังไงจินจิ๋วแทรกขึ้นมาว่าใช่คนอย่างนางเอกยังไงก็ต้องหาทางคืนฐานะอันสูงสักจนได้สุดท้ายก็จะได้เคียงข้างกับฉุนอ๋องก็เลยยุให้พระเอกจีบเลยไม่งั้นอดแน่ยังไงของแกนางเอกฟื้นแล้วหลังจากนอนไป3 วันสาวใช้คู่ใจที่ตามมาดูแลดีใจใหญ่นางเอกนะเห็นของใช้ในห้องดูแปลกไปเพราะมีแต่ของดีราคาแพงที่นางคุ้นเคยเครื่องสำอางระดับไฮเอ็นก็มีจนนางเอกดีใจร่าเริงสุดๆพระเอกแอบอยู่ข้างนอกได้ยินก็ยิ้มปลื้มแล้วสั่งให้พ่อบ้านดูแลนางอย่างดีบอกต่อจากนี้ไปให้นางเอกอยู่อย่างอิสระไม่ต้องจับตาดูอีกแล้วนางเอกกำลังอารมณ์ดีสาวใช้ก็รายงานว่าสู่ลั่วจะตัดต้นท้อแสนรักของแม่นางเอกทิ้งนางเอกโกรธมากรีบกลับบ้านไปเจอแล้วก็ตบหน้าน้องสาวทันทีคือเสนาบดียกหน้าที่ดูแลบ้านให้เป็นของสู่ลั่วแล้วและเป็นคนสั่งให้ตัดต้นท้อทิ้งเองด่านางเอกว่าเป็นลูกเลวไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นที่เป็นแบบเนี้ยเพราะว่ากรรมตามสนองแล้วไล่นางเอกออกจากบ้านนางเอกกลับบ้านพระเอกไปนั่งเศร้าว่านี่อาจจะเป็นเวรกรรมของนางจริงๆพระเอกรู้เรื่องมาปลอบใจนางเอกถามว่าในสายตาพระเอกนางเป็นคนชั่วไหมพระเอกก็บอกว่าไม่พอถามว่าเป็นคนดีไหมพระเอกก็บอกว่าไม่อีกนางเอกถามแล้วเป็นอะไรล่ะถ้างั้นพระเอกบอกก็เป็นคนธรรมดามีดีและชั่วบอกนางเอกไม่ต้องสนใจสายตาคนอื่นแค่ทำในสิ่งที่ไม่ละอายใจก็พอโหคมมากจนนางเอกคิดได้นางเอกสบายใจแล้วออกจากห้องมาก็เห็นต้นท้อของแม่งดงามอยู่ตรงหน้าโอ้โหพระเอกเป็นคนย้ายมาปลูกให้เองจ้านางเอกวิ่งไปกอดแน่นขอบคุณพระเอกตกใจแต่แอบมีความสุขนางเอกเล่าว่าต้นท้อเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าแม่ตั้งใจปลูกให้ตั้งแต่เด็กพระเอกจ้องตาพูดว่างั้นต่อไปนี้เรามาดูแลต้นท้อนี้ด้วยกันนะทำนางเอกอึ้งที่พระเอกพูดคำว่าเราค่ำแล้วนางเอกนั่งที่ระเบียงมองดูดอกท้อบานเต็มต้นพึมพำกับสาวใช้ว่าถึงสวยยังไงอีกไม่นานก็ต้องโรยราเหมือนชีวิตคนที่แสนสั้นจู่บทละครก็โผล่ขึ้นมาว่าบทที่25สู่ลั่วได้สมุดบัญชีไปคืนให้เสนาบดีวางป้ายวิญญาณของแม่นางไว้ในหอบรรพชนนางเอกมองดูแบบปลงหันไปถามสาวใช้ว่าถ้าคนที่สาวใช้รักมีของสำคัญที่สาวใช้อยากได้แต่ถ้าสาวใช้ไปเอาของชิ้นนั้นมาคนรักจะอยู่ไม่ได้เช่นกันสาวใช้ยังจะต้องการมันอยู่ไหมสาวใช้ตอบแบบจริงใจว่าไม่ทำเรื่องแย่ๆแน่นอนแต่กลับกันถ้าคนที่รักอยากได้อะไรนางจะยอมแม้จะส่งผลเสียต่อตัวเองก็ตามเพราะงั้นคนที่รักมากกว่าถึงเป็นฝ่ายเสียเปรียบนางเอกกอดสาวใช้แล้วพูดขึ้นว่างั้นนางคงรักแต่ตัวเองสินะแล้วก็เดินออกไปแบบเศร้าๆพระเอกนะยืนมองดูอยู่ไกลๆนางเอกเดินไปตามถนนตากฝนพระเอกเดินกลางร่มตามมาห่างๆนางเอกนั่งคุยกับหอยทากเศร้าๆว่าที่จริงนางก็อยากเป็นคนดีแต่มันไม่มีทางเลือกนางเอกร้องไห้พระเอกก็มากางร่มให้เงียบๆนางเอกลุกขึ้นพระเอกจะปาดน้ำตาให้แต่นางเอกหักห้ามใจเดินหนีไปแต่พระเอกก็ตามไปกางร่มให้อีกทั้งคู่เดินกลับมาถึงบ้านฝนก็หยุดตกแล้วนางเอกหันมาหาบอกให้พระเอกถามอะไรก็ได้ข้อนึงนางสัญญาว่าจะไม่โกหกพระเอกก็ถามว่าทำยังไงไม่ให้นางเอกร้องไห้โหไอ้เต้านางเอกร้องไห้บอกไม่ใช่คำถามแบบนี้ถามว่านางเอกมีวัตถุประสงค์อะไรแอบแฝงก็ได้นะนี่นางจริงจังพระเอกบอกว่าตัวเองก็จริงจังเช่นกันนางเอกสบตาพระเอกแล้วจูบอย่างซาบซึ้งโอ้ร่มในมือพระเอกคือร่วงไปเลยค่ะพระเอกนั่นแหละคือคำตอบของคำถามเมื่อกี้นางเอกจะหันกลับไปแต่พระเอกก็คว้าแขนนางเอกดึงนางเอกมาจูบอย่างหวานพระเอกเอาหยกแทนใจของแม่มอบให้นางเอกไม่กล้ารับไว้คิดว่านางไม่คู่ควรพระเอกสารภาพรักอยากให้นางอยู่ที่นี่ด้วยกันตลอดไปแล้วถามความในใจนางเอกรวมเป็นชุดว่าไม่กลัวจะถูกนางฆ่าหรอพระเอกบอกว่าไม่กลัวแล้วยังยืนมีดสั้นที่พกติดตัวให้บอกเอาไปเลยเพราะตั้งใจจะให้นางเอกไว้ป้องกันตัวอยู่แล้วนางเอกนะก็โรอีกเป็นชุดจนกัดลิ้นตัวเองแล้วทั้งคู่ก็หัวเราะสู่ลั่วแฮปปี้ที่ตอนนี้ได้ทุกอย่างที่เคยเป็นของนางเอกมาครอบครองรวมถึงว่าที่พระชายาท่านอ่องด้วยชุนอ่องเอากระต่ายน้อยมาให้คุยโม
ว่าแหล่งแต่งงานอยากได้อะไรก็จะหามาให้สู่รัวๆยังไม่มั่นใจบอกว่าเป็นแค่การตกลงกันภายในเท่านั้นจะมาขอเขาจริงไหมฉุนอ่องพูดให้นางมั่นใจว่าจะได้แต่งแน่นอนถ้าพระเอกกับนางเอกไม่ก่อเรื่องวุ่นวายป่านเนี่ยได้แต่งกันไปนานแล้วสู่รัวๆก็เครียดขึ้นมาอีกกลัวโดนพระเอกนางเอกมาขัดขวางพระเอกถือถาดอาหารเช้าชวนนางเอกกินข้าวด้วยกันนางเอกยิ้มเดินไปหาแต่จู่ๆพระเอกก็ล้มลงหมดสติแล้วก็มีเลือดออกบทละครก็ปรากฏขึ้นว่าพระเอกถูกมือสังหารทำร้ายบาดแผลย่ำแย่อย่างรวดเร็วคัมภีร์เยาะเย้ยว่าอย่าคิดนะว่านางจะเปลี่ยนบทละครได้ตามใจที่พระเอกเป็นแบบนี้ก็เพราะนางเอกไปแก้บททำให้พระเอกไม่ได้รักกับสู่รัวๆเพราะงั้นพระเอกก็หมดประโยชน์นางเอกเอื้อมไปแตะตัวหนังสือซึ่งหมึกก็ยังไม่แห้งนางเอกคิดใหญ่ว่าจะทำยังไงดีแล้วนางก็รีบไปพาสู่รัวๆมาที่บ้านพระเอกนอนนิ่งหมดสติอาการซุดจินจิ๋วพยายามจะป้อนยาก็ไม่กลืนนางเอกให้สู่รัวๆป้อนยาให้ก็ไม่สำเร็จคือสู่รัวๆนางก็คิดจะป้อนยาจากปากอ้อยนางเอกไม่ยอมเอายามาป้อนเองพระเอกกินยาแต่คัมภีร์ก็บอกว่าต้องทำให้สู่รัวๆกับพระเอกรักกันเท่านั้นถึงจะช่วยชีวิตพระเอกได้นางเอกเลยตัดใจออกจากห้องไปยอมให้สู่รัวๆดูแลพระเอกนางเอกแอบดูอยู่ห่างๆในที่สุดพระเอกก็ฟื้นนางเอกนั้นโล่งใจแต่นางเศร้าใจว่าจากนี้ไปนางคงอยู่บ้านพระเอกไม่ได้อีกแล้วพระเอกฟื้นมาก็ถามหานางเอกสู่รัวๆบอกนางเอกไม่สนใจพระเอกเลยจนพระเอกจ่อยจินจิ๋วพรวดพรายเข้ามาบอกว่าสมุดบัญชีหายไปนางเอกเองก็หายไปด้วยพระเอกไปหานางเอกที่บ้านเห็นนางเอกถือสมุดบัญชีเข้าบ้านไปกับเสนาบดีแล้วนางเอกก็หันมามองอย่างเฉยชาพระเอกเจ็บใจมากที่โดนหลอกสู่รัวๆอาสาเป็นคนไปสืบข่าวให้เสนาบดีพอใจในตัวนางเอกก็ยื่นข้อเสนอ3ข้อเพื่อแลกกับสมุดเล่มนี้คือ 1. ต้องประกาศคืนความบริสุทธิ์ให้แม่นางเอกและเอาป้ายวิญญาณกลับสู่หอบรรพชน 2. นางต้องเป็นธิดาเอกคนเดียวเท่านั้นสู่รัวๆไม่สามารถเลื่อนขั้นได้เสนาบดีรับปากเยซูรัวๆก็มาคุกเข่าขอความเมตตานางเอกยื่นสมุดบัญชีให้แต่มีแค่ครึ่งเดียวถ้าเสนาบดีอยากได้อีกครึ่งก็ต้องการันตีความปลอดภัยของนางซึ่งก็คือเงื่อนไขข้อที่3เสนาบดีตกลงแล้วเผาสมุดบัญชีทิ้งทันทีพระเอกคุกเข่าต่อหน้าฮ่องเต้ตำหนิที่ยังหาหลักฐานเอาผิดพ่อนางเอกไม่ได้ทำฉุนอ่องถล่ำลึกทำผิดมากขึ้นไปอีกฮ่องเต้ขีดเส้นตายให้เวลาพระเอกอีกแค่10 วันแล้วฮ่องเต้ก็หยิบป้ายหยกมาลูบคิดว่าเสียดายถ้าลูกของนางยังอยู่ก็คงดีโอ้ยนางไหนเนี่ยพระเอกเห็นหยกในมือฮ่องเต้ก็แปลกใจว่าทำไมเหมือนกับที่แม่เคยให้ไว้ก่อนตายฮ่องเต้สั่งโบยพระเอกเป็นการลงโทษเฮ้ยเดี๋ยวจินจิ๋วช่วยทำแผลให้พระเอกรายงานว่าตอนนี้เสนาบดีตามใจนางเอกทุกอย่างทำพิธีศพให้แม่นางเอกอย่างสมเกียรติฮ่องเต้ก็กำหนดวันแต่งงานของนางเอกกับฉุนอ่องแล้วจินจิ๋วปลอบใจพระเอกให้ปลงเหอะพระเอกแค้นใจที่โดนนางเอกหลอกลวงเพราะว่าที่จริงนางเอกอยากเป็นชายาฉุนอ่องนางเอกสบายใจสั่งให้เอากระต่ายของสู่รัวๆไปทำอาหารสู่รัวๆเล่าเรื่องที่พระเอกโดนโบยกะให้นางเอกร้อนใจแต่นางเอกไม่สนบอกนางยุ่งกับเรื่องแต่งสู่รัวๆเองก็ไม่เชื่อว่าฉุนอ่องจะยอมแต่งกับนางเอกจริงๆแต่นางเอกเยาะเย้ยว่าเป็นคำสั่งของเฮาฉุนอ่องทำอะไรไม่ได้จ้ะสู่รัวๆเสียใจวิ่งกลับไปซึ่งในใจจริงของนางเอกเนี่ยนะก็คือเป็นห่วงพระเอกมากสู่รัวๆมาเยี่ยมพระเอกเอายาสมานแผลมาให้และขอโทษพี่สาวที่เป็นต้นเหตุพระเอกโดนจี้ใจดำนิ่งไปเลยสู่รัวๆอยากช่วยทำแผลเพราะมีเลือดออกมาเยอะมากแต่พระเอกบ่ายเบี่ยงว่าเราไม่ควรใกล้ชิดยื้อกันไปมาจนสู่รัวๆถูกดึงจนเสื้อหลุดทำให้เห็นแผลเป็นที่หัวไหล่พระเอกแปลกใจสู่รัวๆก็เล่าว่านางโดนของร้อนลวกระหว่างทำงานตั้งแต่เล็กพระเอกเล่าว่านางเอกก็มีแผลแบบนี้เหมือนกันสู่รัวๆไม่เชื่อเพราะนางเอกไม่เคยทำงานหนักจะมีแผลได้ยังไงพระเอกก็เลยเสียใจที่โดนนางเอกหลอกอีกแล้วพอบ้านเอายามาให้บอกว่ามีใครก็ไม่รู้วางไว้หน้าจวนพระเอกจำได้ว่าเป็นยานางเอกก็ยิ่งเสียใจที่นางเอกไม่อยากเจอหน้าตัวเองพระเอกแอบไปหานางเอกตอนค่ำได้ยินนางเอกกับสาวใช้คุยกันนางเอกนั่งเศร้าแต่บอกว่าตอนนี้นางแฮปปี้ได้ทุกอย่างที่เสียไปคืนมาแล้วพระเอกทนฟังต่อไปไม่ได้ก็เลยกลับไปก่อนที่จะได้ยินนางเอกพร่ำเพ้อร้องไห้ว่ามีคนคนหนึ่งที่มีใจจริงและสำคัญกับนางมากๆแล้วบทละครก็ปรากฏขึ้นมาว่าพันธนาการวัยเด็กถูกเปิดเผยในที่สุดพระเอกกับสู่รัวๆก็จำกันได้นางเอกนะทำใจแล้วว่าสุดท้ายต้องเป็นแบบนี้เช้าวันรุ่งขึ้นเสนาบดีให้คนไปจับตัวนางเอกมาท่าทางโกรธจัดเพราะสืบรู้ว่าที่จริงแล้วนางเอกไม่ใช่ลูกแท้ๆของตัวเองกับฮูหยินหมอตำใหญ่ที่ทำคลอดให้โดนลากตัวมาสารภาพว่าลุงฮูหยินตายไปตั้งแต่ตอนคลอดตัวเองก็เลยเอาเด็กผู้หญิงจากสำนักคมเขียวที่เกิดวันเดียวกันมาแทนที่นางเอกตกใจมากโดนเสนาบดีสั่งขังนางเอกในห้องเก็บฟืนพอนางเอกถูกขังเพียงลำพังคัมภีร์ก็เยาะเย้ยขึ้นว่ารู้แล้วใช่ไหมที่เจ้าเป็นคนจิตใจชั่วช้าก็เพราะชาติกำเนิดที่ต่ำต้อยนางเอกไม่เชื่อว่าแม่นางจะทำเรื่องแบบนั้นที่แท้ก็เป็นฝีมือคัมภีร์ที่จะเอาคืนนางเอกเพราะนางแก้ไขเปลี่ยนชะตาไม่ให้สู่รัวๆเป็นนางเอกของเรื่องนางเอกหัวเราะขำว่าบทละครให้ฆ่าคนคนหนึ่งจากชาติกำเนิดหรือการเสียพรหมจรรย์แค่นี้นะบทละครปรากฏขึ้นว่านางเอกผลักสู่รัวๆตกหน้าผาแล้วพระเอกก็ยิงธนูใส่นางเอกตายพระเอกรู้เรื่องนางเอกจากจินจิ๋วทั้งหมดพระเอกลุกพรวดจิน
นจิ๋วคิดว่าพระเอกจะรีบไปช่วยนางเอกแต่เปล่าพระเอกรีบไปที่คุกสืบสวนทรมานตู้กวงจงอย่างหนักนางเอกถูกล่ามโซ่ไว้สู่ลัวก็เข้าไปเยาะเย้ยนางเอกตอบโต้แบบไม่ยอมลดละสู่ลัวเอาหยกของพระเอกออกมาอวดบอกว่าพระเอกให้มากับมือนางเอกแย่งหยกนั้นมาไม่เชื่อว่าพระเอกจะให้ของสำคัญแบบนี้มาง่ายๆสู่ลัวก็ยืนยันว่าพระเอกให้หยกมานี้เป็นของแทนใจส่วนพระเอกเอาคำสารภาพตู้กวงจงมาที่บ้านนางเอกสู่ลัวสะใจที่เห็นนางเอกเสียใจนางเอกเลยใช้จังหวะนี้เอาโซ่รัดคอนางจี้เป็นตัวประกันแลกกับกุญแจแล้วก็รถม้าแล้วนางเอกก็พาตัวสู่ลัวหนีไปเสนาบดีกับพระเอกนำทหารตามนางเอกไปจนถึงหน้าผานางเอกเอามีดจ่อคอสู่ลัวเสนาบดีพยายามพูดให้นางเอกปล่อยตัวลูกสาวซะทหารคนนึงยิงธนูออกไปแต่พระเอกยิงธนูไปขวางลูกดอกไว้ไม่ให้โดนนางเอกแต่ดันไปโดนมีดนางเอกหลุดมือนางเอกก็เลยดึงปิ่นปักผมมาเป็นอาวุธแทนนางเอกเสียใจคิดว่าพระเอกจะฆ่านางเพื่อสู่ลัวพระเอกเล็งธนูไปที่นางเอกแล้วบทละครปรากฏขึ้นว่านางเอกผลักสู่ลัวตกหน้าผาแล้วพระเอกก็ยิงธนูใส่นางเอกตายอีกครั้งสู่ลัวพูดให้นางเอกไขว้เขวจนนางเอกสติแตกกรีดออกมาพระเอกใช้จังหวะนี้เข้าชาร์จช่วยสู่ลัวมาได้ส่วนนางเอกเสียหลักพระเอกกลัวนางเอกจะตกหน้าผาจะเข้าไปช่วยแต่นางเอกใช้มีดที่พระเอกเคยให้ไว้ทำพระเอกตกหน้าผาไปเลยนางเอกมองพระเอกและขอโทษที่สุดท้ายนางก็ทำเพื่อตัวเองแล้วก็โยนป้ายหยกของพระเอกทิ้งหน้าผาไปบทละครถูกเปลี่ยนอีกครั้งเป็นพระเอกถูกนางเอกผลักตกหน้าผานางเอกทำสำเร็จอีกครั้งที่แก้ไขบทแต่ครั้งนี้นางกลับเศร้าใจมากนางเอกกลับไปถูกขังอีกครั้งแล้วก็ไม่ยอมบอกที่ซ่อนสมุดบัญชีอีกครึ่งหนึ่งจินจิวแอบเข้ามาหวังจะฆ่านางเอกแก้แค้นให้เจ้านายนางเอกเฉยชาที่ฆ่าพระเอกบอกพระเอกจะทำร้ายตัวเองก่อนจินจิวแล้วว่าพระเอกอุตส่าห์ใช้คำให้การของตู้กวงจงมาให้เสนาบดีเพื่อแลกกับความปลอดภัยของนางเอกอึ้งแต่ยังทำเย็นชาเพราะถือยังไงก็แก้ไขไม่ทันแล้วจะฆ่าก็ฆ่านางเลยจินจิวเอาดาบจ่อคอนางเอกแต่ก็ลังเลนางเอกบอกว่าเอาเวลาไปหาพระเอกจะดีกว่าไหมเผื่อจะยังไม่ตายจินจิวก็เลยกลับไปนางเอกแน่วแน่ในสิ่งที่ทำจะไม่ยอมเสียสละให้คนรักจนตัวเองต้องตายเหมือนในละครน้ำเน่าที่แม่เคยเล่าให้ฟังเด็ดขาดนางจะทำทุกอย่างเพื่อตัวเองรักตัวเองโดยไม่สนอะไรทั้งนั้น3 เดือนต่อมาถึงวันก่อนแต่งงานของสู่ลัวกับฉุนอ๋องทั้งสองคนกำลังเดินเล่นรับลมหนาวด้วยกันอย่างมีความสุขฉุนอ๋องพูดถึงนางเอกสู่ลัวก็บอกไม่ต้องห่วงนางขอร้องให้เสนาบดีไว้ชีวิตนางเอกแล้วฉุนอ๋องก็ปลื้มสิที่คนรักจิตใจดีต่อแหละนางเอกที่ตอนนี้มีแผลเต็มตัวถูกใช้งานเยี่ยงทาสทุกคนในจวนต่างวุ่นวายเตรียมงานมงคลคนงานผู้ชายเอาผ้ามาให้นางเอกซักเพิ่มบอกว่านางเอกโชคดีแล้วนะที่เสนาบดีไม่ถือโทษแถมยังจะยกนางเอกให้คนขายเนื้อที่เพิ่งซ้อมเมียตายเมื่อเดือนก่อนนางเอกไม่ตอบโต้แต่แววตาเจ้าเล่ห์ นางเอกยกอ่างมาล้างเท้าปรนนิบัติสู่ลัวกังวลที่พรุ่งนี้ต้องแต่งกับฉุนอ่องไม่รู้ว่าไปอยู่บ้านคนอื่นจะโดนรังแกไหมวนไปตอนต้นเรื่องเราทุกคนแล้วนางก็ยื่นปิ่นปักผมให้นางเอกช่วยแต่งตัวสู่ลัวปลอบใจนางเอกว่าพ่อคงโมโหเลยยกนางให้แต่งกับคนขายเนื้อแล้วนางเอกก็เอาปิ่นกรีดนะสู่ลัวเป็นแผลใหญ่นางเอกผลักสู่ลัวล้มลงสู่ลัวคิดว่านางเอกจะกลับตัวเป็นคนดีแล้วนางเอกพรั่งพรูความรู้สึกที่โดนแย่งทุกอย่างไปบอกนางไม่ยอมให้สู่ลัวเป็นนางเอกของเรื่องนี้แน่นอนสู่ลัวไม่รู้เรื่องคัมภีร์ชะตานางเอกชี้ไปที่ตัวอักษรที่ปรากฏขึ้นว่าลือกันภายนอกสู่ลัวจะแต่งกับท่านอ๋องนางเอกระบายว่าเราทั้งคู่ก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งเท่านั้นไม่ยุติธรรมกับนางเลยนางจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองจู่ๆก็มีหญิงสาวชื่อว่าชุยจุ๋ยหัวเราะเบาๆเข้ามาในห้องนางวาดมือไปมาตัวอักษรก็เปลี่ยนเป็นคัมภีร์ในมือนางชุยจุ๋ยพูดกับนางเอกว่าข้านี่แหละคือคนเขียนบทละครถึงนางเอกจะเป็นตัวประกอบแต่ก็น่าสนใจมากที่พยายามฝืนดวงชะตาชุยจุ๋ยคอยมองดูซ่อนตัวและมีบทบาทในทุกๆตอนของบทละครโดยที่นางเอกไม่รู้ตัวชุยจุ๋ยยุให้นางเอกฆ่าสู่ลัวแล้วจะแก้บทให้นางเอกเป็นนางเอกคนใหม่ของเรื่องนี้แล้วชุยจุ๋ยก็เสกให้แผลที่ตัวนางเอกหายไปทั้งหมดสู่ลัวก็คืองงไปหมดจ้าชุยจุ๋ยบอกว่าตอนแรกเขียนให้สู่ลัวเป็นนางเอกแต่เจ้ามันน่าเบื่อเลยอยากเปลี่ยนบทนางเอกหยิบปิ่นปักผมขึ้นมาชุยจุ๋ยรู้ทันว่านางเอกจะฆ่านางเพื่อนางเอกจะได้เป็นคนเขียนบทละครนี้เองนางเอกเอาปิ่นแทงชุยจุ๋ยก็ยิ้มแล้วบอกเจอกันจากนั้นก็ล้มลงนางเอกงงมากว่าชุยจุ๋ยหมายความว่ายังไงส่วนสู่ลัวร้องไห้กลัวนางเอกจะฆ่านางเอกเดินออกจากจวนแบบชิลๆส่วนสู่ลัวสติแตกที่เสียโฉมร้องให้คนช่วยตอนนี้บทละครเปลี่ยนเป็นนางเอกแต่งกับฉุนอ๋องเสนาบดีโกรธแค้นจนอยากจะฆ่านางเอกทิ้งนางเอกก็ท้าทายว่าแน่จริงก็ฆ่าเลยจะได้ไม่ต้องมีคนแต่งกับฉุนอ๋องแล้วนางเอกจะเปิดเผยสมุดบัญชีที่เหลือเอาให้พังไปหมดนี่แหละเสนาบดีเจ็บแค้นแต่ก็ไม่มีทางเลือกเสนาบดีไม่เข้าใจว่านางเอกทำแบบนี้ทำไมนางบอกว่าอยากเป็นพระชายาอยู่เหนือทุกคนมีทั้งอำนาจและเงินทองมีทุกอย่างแวบนึงนางก็คิดถึงพระเอกแต่สุดท้ายก็กลับมาเลือดเย็น
พอถึงวันแต่งงานนางเอกในชุดเจ้าสาวขึ้นเกี่ยวไปเข้าหอแต่คนที่เป็นเจ้าบ่าวคือพระเอกเฉยนางเอกงงค่ะส่วนพระเอกหน้าตึงโกรธที่ถูกนางเอกหักหลังนางเอกถามถึงฉุนอ๋องคิดว่าพระเอกฆ่าฉุนอ๋องไปแล้วพระเอกก็ยิ่งน้อยใจว่าทำไมนางไม่ถามว่าพระเอกรอดมาได้ยังไงพระเอกค่อยๆถอดเสื้อผ้านางเอกส่วนนางเอกยืนนิ่งพระเอกบีบคอผลักนางลงบนเตียงใจหนึ่งก็อยากฆ่าให้ตายอีกใจก็รักเขานางเอกท้าทายว่าแน่จริงก็ฆ่าเลยพระเอกกะจะให้นางเอกตายทั้งเป็นแต่นางเอกหนีออกจากห้องได้พระเอกตามออกมาสาวใช้ก็ผ่านมาพอดีคุกเข่าคารวะซูอ่องจนนางเอกงงว่าซูอ่องคือใครกันแน่พระเอกเล่าว่าตอนที่ตกหน้าผามายังไม่ตายจินจิ๋วมาช่วยไว้ยกที่นางเอกทิ้งลงมาพร้อมกันไปถึงมือฮ่องเต้ปรากฏว่าไปต่อกับอีกครึ่งที่ฮ่องเต้มีพอดีเป๊ะอ้าวพระเอกเป็นลูกอีกคนของฮ่องเต้ค่ะฮ่องเต้ดีใจที่สุดท้ายก็เจอลูกชายที่เกิดจากสนมเนี่ยเฟยสักทีเลยแต่งตั้งพระเอกให้เป็นซูอ่องพระเอกขอฮ่องเต้เป็นเจ้าบ่าวในงานวันนี้เพราะรู้ว่านางเอกต้องไม่ยอมให้ซูลั่วๆได้แต่งกับฉุนอ่องแน่แล้วพระเอกก็สั่งทหารให้เฝ้านางเอกไว้ไม่ให้หนีไปได้นางเอกถูกขังอยู่ที่ห้องคัมภีร์ที่แฝงตัวมาเคาะประตูกวนประสาทนางเอกว่าแหมอุตส่าห์หาโอกาสฆ่าสู่รัวๆแล้วแท้ๆแต่นางเอกก็ไม่ลงมือไม่งั้นนางเอกน่าจะได้เป็นนางเอกไปแล้วจนนางเอกน็อตหลุดว่าที่ผ่านมาทำลายชีวิตนางทุกอย่างแล้วจะไม่ยอมให้นางเป็นนางเอกง่ายๆได้ยังไงนางจะไม่ยอมเป็นหุ่นเชิดเดินตามบทละครที่ถูกเขียนขึ้นแล้วผลักประตูออกไปก็ไม่เจอใครเลยบทละครปรากฏขึ้นมาว่างานแต่งงานของซูลั่วๆกับฉุนอ๋องพระเอกยิงธนูฆ่านางเอกในดอกเดียวส่วนซูลั่วๆขังตัวเองอยู่ในห้องทั้งเสียใจและสับสนฉุนอ๋องเป็นห่วงเคาะเรียกให้เปิดประตูซูลั่วๆคิดทบทวนมาว่าทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริงและเป็นบทละครที่คัมภีร์เขียนขึ้นเรื่องจริงคืออะไรกันแน่ฉุนอ๋องตะโกนบอกรักซูลั่วๆเลยเปิดประตูเพื่อพิสูจน์ซึ่งฉุนอ๋องก็ไม่ใส่ใจแผลบนหน้าชีบอกว่ายังรักเหมือนเดิมฉุนอ๋องบอกรอยแผลเป็นเรื่องเล็กน้อยเหมือนหิมะบนยอดเขาดูไปก็สวยอีกแบบซูลั่วๆไม่เชื่อจนตบหน้าฉุนอ๋องแต่ฉุนอ๋องก็ยังบอกรักนางจนซูลั่วๆสับสนว่านี่เรื่องจริงหรือละครกันแน่ฉุนอ๋องไม่รู้จะทำยังไงเลยไปจัดนางเอกที่เป็นต้นเหตุที่จวนพระเอกขวางไว้บอกว่าต้องปกป้องภรรยาตัวเองฉุนอ๋องเตือนว่ายังไม่เข็ดอีกหรือไงเดี๋ยวก็โดนหักหลังอีกหรอกพระเอกย้อนว่าฉุนอ๋องนั่นแหละที่ต้องระวังว่าจะโดนเสนาบดีแทงข้างหลังฉุนอ๋องเชื่อใจเสนาบดีเพราะเป็นอาจารย์ตัวเองพระเอกเลยบอกให้คิดดูว่าเสนาบดีเคยให้ดูสมุดบัญชีเรือนปัดบุปผาไหมถ้าเสนาบดีไม่ได้ใช้ชื่อเสียงฉุนอ๋องกอบโกยผลประโยชน์มาก็ต้องยอมให้ดูสมุดบัญชีนั้นฉุนอ๋องถ้าเป็นเฉยไฉแล้วก็กลับไปส่วนนางเอกไม่ยอมกินอะไรมา2 วันแล้วพระเอกพังประตูเข้าไปบังคับให้นางกินข้าวแต่นางเอกปัดของตกแตกหมดพระเอกก็เลยเกรี้ยวกราดจะให้เอาตัวพ่อครัวมาตัดมือจนนางเอกต้องยอมกินข้าวนางเอกทำท่าว่ากลัวพระเอกก็บอกเจ้านี่แหละที่ทำให้ข้าเป็นแบบนี้นางเอกขอร้องให้ปล่อยนางไปแต่พระเอกก็น้อยใจว่าทีกับพ่อครัวละเห็นใจทำไมไม่เห็นใจตัวเองบ้างถามว่าจำได้ไหมว่านางเคยอ้อนวอนขออยู่ที่นี่ถึงจะเป็นสาวใช้ก็ยอมคราวนี้นางได้เป็นสมใจแน่แล้วพระเอกก็ใช้งานนางเอกอย่างกระสาวใช้นางเอกเลยโดนสาวใช้ในจวนโขกสับจนเป็นแผลที่มือนางเอกคือทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำจินจิวสั่งให้นางไปเตรียมน้ำให้พระเอกอาบนางเอกเทน้ำใส่ในอ่างพระเอกเข้ามาถอดเสื้อหน้าตาเฉยแต่นางเอกกลัวมากคิดว่าพระเอกจะทำไม่ดีไม่ร้ายพระเอกบอกเสียใจข้าไม่พิศวาสคนที่เคยฆ่าข้ามาก่อนหรอกมันน่าเกินไปมั้งโอ้โหร้ายพระเอกลงไปแช่น้ำถามนางเอกว่าตอนที่พระเอกตกหน้าผานางเอกพูดว่าจะเลือกตัวเองหมายความว่ายังไงนางเอกอธิบายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ล้วนเป็นเพราะคัมภีร์ชะตาแต่พระเอกกลับได้ยินเป็นว่าน้ำร้อนพอดีไหมซึ่งนางเอกก็รู้อยู่แล้วว่าพูดไปก็ไม่มีใครได้ยินนางเอกเลยเล่าความจริงไปว่าเพราะรู้ว่าถึงพระเอกตกหน้าผาไปก็ไม่ตายคราวนี้พระเอกได้ยินเฉยพระเอกไม่เชื่อนางเอกก็เลยอ่อนใจบอกไหนๆก็มองนางเป็นคนไม่ดีถ้าไม่เชื่อก็ปล่อยนางไปเหอะพระเอกจับนางเอกมาลงอ่างด้วยการบีบคอที่นางเอกปากดีแล้วก็จูบระบายความเจ็บใจอ้อยแต่สุดท้ายพระเอกก็ทำเป็นเฉยชาไล่นางเอกไปเหมือนนางเอกไม่มีค่านางเอกนอนฝันร้ายส่วนพระเอกมาป้วนเปี้ยนหน้าห้องถือขวดยามาด้วยเช้ามานางเอกก็แปลกใจที่มีคนทำแผลที่มือให้นางเอกแอบหนีออกจากจวนพระเอกแต่ดันเจอทหารขวางไว้นางเอกผลักทหารล้มใส่กระถางต้นไม้แตกทหารก็รีบรวมพลตามนางเอกไปแต่กระถางต้นไม้ที่แตกกลับคืนสภาพเดิมได้เองอุ๊ยนางเอกออกมานอกจวนโล่งใจว่าหนีพ้นแล้วแต่จู่ๆวินเซิงก็ถือกระถางต้นไม้เดินตามมาขอร้องให้นางเอกช่วยดูแลต้นไม้แทนก่อนตัวเองจะต้องเข้าคุกนางเอกงงพระเอกกับทหารตามมาเจอพอดีพระเอกก็ไม่ปลื้มอย่างยิ่งคิดว่านางเอกหนีออกมาเจอวินเซิงซึ่งเป็นนักโทษคดีฆ่ายกครัวคหบดีกลัวทหารจับตัววินเซิงไปแล้วกระถางต้นไม้ก็โดนเหยียบแตกส่วนนางเอกนะพระเอกอุ้มพาดบ่ากลับจวนไปเลยจ้าทั้งคู่ทะเลาะกันพระเอกคว้าตัวนางเอกมาจูบแบบไม่ประณีเลยแต่นางเอกก็ไม่ยอมแพ้บอกอยากทำอะไรก็ทำจะฆ่ากันก็เชิญแล้วคว้ามือพระเอกมาบีบคอตัวเองแต่พระเอกทำไม่ลงพระเอกน้อยใจที่นางเอกไม่แคร์ตัวเองเลยส่วนนางเอกก็ทำเย็นชาว่าตัวเองไม่สนใจใครทั้งนั้นนอกจากตัวเองซึ่งที่จริง
นางเอกก็คือปากไม่ตรงกับใจทำพระเอกน้อยใจสุดๆพอพระเอกเดินออกไปนางเอกก็ร้องไห้เสียใจแล้วนางเอกก็นั่งเซ็งที่โดนขังมีจินจิวกับทหารเฝ้าตลอด24ชั่วโมงจ้าจินจิวบอกความในใจแทนพระเอกว่าที่จริงแล้วพระเอกรักนางเอกนะแต่นางเอกไม่เชื่อคิดว่าพระเอกรักสู่ลั่วๆนางเอกเห็นภาพจินจิวเดินจากไปแบบเบลอๆแปลกๆก็คิดว่าตาฝาดแล้วจู่ๆก็ปวดหัวหนักมากพระเอกเห็นก็เดินเข้ามาหาด้วยความเป็นห่วงแต่นางเอกมึนตาลายห้ามพระเอกอยากเข้ามาใกล้แล้วก็สลบไปชุนอ๋องถามเสนาบดีเรื่องสมุดบัญชีเรือนปัดบุปผาว่าทำไมทำลายก่อนที่จะให้ตัวเองดูเสนาบดีเฉยๆไปจนชุนอ๋องถามว่าสมุดบัญชีนั้นน่ะเป็นรายการทรัพย์สินที่ได้จากขุนนางใช่ไหมเสนาบดีตกใจรีบคุกเข่าแสดงความภักดีบอกถูกใส่ร้ายเพราะเต้ยังไม่ได้แต่งตั้งรัชทายาทอย่างเป็นเรื่องเป็นราวตัวเองเลยต้องรวบรวมขุนนางมาสนับสนุนชุนอ๋องจนภรรยาต้องมาตายชุนอ๋องฟังแล้วก็เชื่อสนิทใจสาวใช้คนสนิทตามมาดูแลนางเอกแล้วว่าตอนนี้ที่จวนสกุลซูมีแต่เรื่องแปลกๆเช่นตัวหนังสือบนป้ายบรรพชนจู่ๆก็หายไปพ่อบ้านก็หลงลืมชามที่เคยแตกก็กลับมาในสภาพปกติงงแท้แล้วจู่ๆสาวใช้ก็นิ่งเหมือนโดนพอสนางเอกแปลกใจแตะตัวสาวใช้ก็กลับมาเป็นปกตินางเอกคิดว่าเรื่องพวกนี้ต้องเป็นเพราะคัมภีร์ชะตาแน่พระเอกเข้ามาเยี่ยมท่าทางห่วงใยนางเอกเครียดบีบมือตัวเองแน่นพระเอกจับมือช่วยให้คลายกังวลแต่นางเอกสะบัดทิ้งบอกนางอยากกลับบ้านพระเอกไม่ได้รักนางจริงที่พระเอกซาบซึ้งใจก็เพราะไม่เคยเจอคนเอาใจทำดีด้วยเหมือนที่นางเอกทำให้ต่างหากพระเอกถามว่านางเอกคิดได้แค่นี้เองหรอแล้วลากนางเอกออกมาจากห้องที่ใต้ต้นท้อพระเอกสารภาพว่าทบทวนแล้วไม่ว่ายังไงนางเอกก็คือสิ่งมีค่าในชีวิตนางเอกเปิดใจว่านางอึดอัดอยากไปจากที่นี่ที่ผ่านมานางหลอกใช้พระเอกแล้วก็ไม่อยากเล่นละครอีกต่อไปแล้วพระเอกรู้ว่าถูกหลอกแต่ไม่สนใจแล้วบทละครต่อไปก็ปรากฏขึ้นมาต่อหน้านางเอกว่าบทสุดท้ายในงานแต่งสู่ลั่วกับชุนอ๋องพระเอกฆ่านางเอกด้วยธนูดอกเดียวนางเอกพูดว่าพระเอกรู้อยู่แล้วว่าคนที่ช่วยพระเอกตั้งแต่เด็กคือสู่ลั่วไม่ใช่นางถ้านางไม่วางแผนขัดขวางป่านนี้พระเอกก็ได้รักกับซูลั่วไปแล้วพระเอกยืนยันว่าไม่เกี่ยวแล้วบอกว่าตกหลุมรักนางเอกตั้งแต่พบกันครั้งแรกที่จวนเสนาบดีเก็บปิ่นนางเอกที่ตกไว้อยู่กับตัวมาตลอดด้วยโหพระเอกบอกว่าเรื่องที่ซูลั่วเคยให้มันโถตอนเด็กพระเอกตอบแทนด้วยการให้จี้ยกไปแล้วถือว่าเจ้ากันนางเอกเข้าใจแล้วคือพระเอกไม่สนว่าใครจะว่านางเอกเลวถ้านางเอกอยากฆ่าใครก็จะช่วยฆ่าให้นางเอกไม่ต้องลงมือเองแต่ว่าถ้าใครจะทำร้ายนางเอกก็พระเอกจะฆ่าทิ้งโหแรงพระเอกบอกว่ารักและอยากอยู่กับนางเอกตลอดไปนางเอกบอกว่าขอคิดดูก่อนแล้วก็เดินจากไปคือพระเอกนางเอกเรื่องนี้คือเป็นตัวร้ายที่จับฉลากได้เป็นพระเอกนางเอกถูกปะเนี่ยนางเอกเดินไปมาคิดทบทวนว่าจะเชื่อใจพระเอกได้ไหมหรือว่านี่ก็คือกลลวงของคัมภีร์ชะตาผู้เฒ่าคนหนึ่งชวนนางเอกให้ทำบุญขอพรนางเอกเขียนพรบนผ้าแดงว่าครองคู่กันตลอดไปแล้วผูกบนต้นไม้แต่ผ้าแดงก็หลุดตกลงพื้นพระเอกหยิบขึ้นมาผูกใหม่เห็นพรที่นางเอกเขียนด้วยโอ้ยหันมาพูดกับนางเอกว่าเจ้าไปที่ไหนข้าก็หาเจ้าเจอแล้วก็ดึงนางเอกมากอดจังหวะนี้นางเอกยอมเชื่อใจพระเอกแล้วตอนดึกพระเอกมาส่งนางเอกที่ห้องแล้วทั้งคู่ก็อยู่บนเตียงด้วยกันทั้งคืนแหมตอนเช้าพระเอกปลุกนางเอกทั้งสองคนคุยกันน่าเอ็นดูนางเอกอยากไปดูหิ่งห้อยพระเอกก็บอกว่าน้อมรับคำสั่งฮูหยินนางเอกก็หอมแก้มขอบคุณแหมจู่ๆก็เปลี่ยนมาหวานกันพระเอกพานางเอกไปดูหิ่งห้อยที่หุบเขาไร้วิญญาณเทพที่นั่นจะอวยพรคู่รักให้อยู่ด้วยกันตลอดไปนางเอกแอบกลัวกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นนิดๆแต่พระเอกก็ปลอบว่าจะอยู่เคียงข้างไม่ต้องกลัวนางเอกก็เลยซบไหล่พระเอกยิ้มอย่างสบายใจแล้วจู่ๆก็เกิดฝนตกฟ้าคะนองนางเอกโดนธนูยิงนอนสลบอยู่ใกล้น้ำตกเฮ้ยอะไรก่อนนางเอกฟื้นมาสภาพสะบักสะบอมแล้วก็ได้ยินเสียงรถม้าก็นึกว่าต้องเป็นพระเอกมาช่วยแน่ๆเป็นพระเอกจริงจ้าแต่แทนที่จะช่วยกลับชักดาบออกมาหน้าเหี้ยมพระเอกเสียดายที่นางเอกยังไม่ตายทั้งโดนธนูแถมตกหน้าผานางเอกงงไปหมดคิดว่าล้อกันเล่นแต่พระเอกพาตัวนางเอกไปเข้าคุกนางเอกถามจากทหารในคุกได้ความว่าพระเอกยังเป็นรองผู้บัญชาการองครักษ์ชุดเกราะไม่ได้เป็นสู้อ่องอะไรกันเนี่ยแล้วนางเอกตกหน้าผาก็เพราะนางเอกเป็นคนลักพาตัวสู่ลั่วมาที่หน้าผาพระเอกนี่แหละเป็นคนยิงธนูใส่นางเอกตกหน้าผาซะเองนางเอกทบทวนว่านี่มันคือเรื่องราวในคัมภีร์ชะตาก่อนจะถูกเปลี่ยนแปลงนี่นานางเอกได้เจอกับชุยจุยที่ถูกขังห้องข้างๆนางเอกขอโทษที่ไม่ได้เอาต้นไม้ชุยจุยมาดูแลชุยจุยบอกไม่เป็นไรนางเอกแปลกใจว่าชุยจุยจำเรื่องนี้ได้ชุยจุยไม่เชื่อว่านางเอกจะทำผิดเช่นเดียวกับที่นางไม่ได้ฆ่าคนนางเอกสงสัยว่าแล้วทำไมต้องยอมเข้าคุกทั้งที่ไม่ได้ทำชุยจุยบอกว่าเพราะบทที่นางได้รับคือฆาตกรอ้าวทุกคนบนโลกนี้ถูกกำหนดบทบาทหมดแล้ว
รวมทั้งนางเอกที่ถูกกำหนดให้เป็นลูกเมียเอกใจร้ายนางเอกดีใจที่มีคนรู้เรื่องคัมภีร์ชะตาชุยจุยบอกนางไม่คิดแค้นชะตากรรมและไม่ยึดติดกับสิ่งต่างๆที่คัมภีร์ควบคุมความทรงจำทุกคนได้ยกเว้นชุยจุยก็เพราะความไม่ยึดติดนี่แหละชุยจุยย้ำกับนางเอกตรงนี้เสนาบดีลากตัวนางเอกมาตบหน้าแล้วก็ต่อว่าอย่างหนักจะพานางเอกไปทำโทษที่จวนนางเอกขอเจอพระเอกก่อนเสนาบดีก็โกรธตบหน้าอีกทีหมายหัวนางเอกว่ารอให้งานแต่งสู่ลั่วๆกับฉุนอ่องเรียบร้อยก่อนเถอะนางเอกจะไปไหนก็ไปนางเอกไม่กลัวคำขู่จ้าจ้องกลับบอกว่าอย่ามาบีบคั้นนางพระเอกพาสู่ลั่วๆมาเยี่ยมนางเอกเสียงคัมภีร์ก็ดังขึ้นมาว่านางเอกแก้ไขบทละครไม่มีชิ้นดีตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นระหว่างพระเอกนางเอกถูกแทนที่ด้วยสู่ลั่วๆไปแล้วนางเอกเสียใจวิ่งไปหาพระเอกไม่เชื่อว่าความรักของพระเอกที่มีให้นางจะหมดไปแล้วพระเอกชักดาบท่าทางไม่อ่อนโยนนางเอกก็เลยพยายามรื้อฟื้นความทรงจำพระเอกว่าเคยบอกรักนางและสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่พระเอกจำได้แค่ว่านางเอกมีจิตใจชั่วร้ายจะฆ่าน้องสาวนางเอกร้องไห้เสียใจพร่ำเพ้อสิ่งที่พระเอกเคยพูดพระเอกก็งงตึบสู่ลั่วๆบอกว่าพอเฮ้อยากคิดจะแย่งทุกอย่างไปจากนางอีกเลยโอ้ยนางเอกถูกพาตัวกลับมาที่จวนสกุลสู่เสนาบดีก็จะเอาแส้ฟาดลงโทษแต่นางเอกแย่งแส้มาได้ฟาดทุกคนที่ขวางหน้าขนาดเสนาบดีก็ไม่เว้นทุกคนคือกลัวหัวหดนางเอกจิบชาชิวๆคุยกับคัมภีร์ว่าตกลงจะเอายังไงคัมภีร์บอกว่าวันมะรืนเป็นงานแต่งของสู่ลั่วๆนางเอกจะจับสู่ลั่วๆเป็นตัวประกันแล้วนางเอกก็จะโดนพระเอกฆ่าตายเรื่องนี้ก็จะได้จบลงอย่างสมบูรณ์หรือถ้านางเอกจะดื้อแก้ไขบทละครพระเอกก็ต้องตายเพราะรับธนูแทนสู่ลั่วๆเรื่องก็จะจบแบบพระรองตายเพราะบูชารักแท้สรุปคือถ้านางเอกไม่ตายพระเอกก็ต้องตายว่าสั้นนางเอกกับพระเอกเป็นแค่ตัวประกอบจบแบบนี้ก็ช่วยส่งเสริมให้ตัวเอกในเรื่องสูงส่งขึ้นไงล่ะนางเอกได้แต่คิดหาทางแก้แหมชั่วจริงๆไอ้คัมภีร์นางเอกปลดคำขอพรที่เคยผูกไว้กับต้นไม้ออกนางเอกดีใจที่ป้ายผ้ายังอยู่แล้วตะโกนท้าทายคัมภีร์ให้ออกมาต้นไม้ของชุยจุ๋ยที่ถูกเหยียบแตกก็ยังอยู่ใต้ต้นไม้นางเอกคิดถึงคำพูดชุยจุ๋ยว่าไม่ให้ยึดติดขึ้นมาได้นางเอกไปนั่งรอหน้าจวนพระเอกชาวบ้านก็ซุบซิบนินทาถึงความชั่วร้ายของนางพระเอกกลับมาถึงจวนนางเอกก็รีบยืนป้ายผ้าให้หวังรื้อฟื้นความทรงจำพระเอกแต่พระเอกจำไม่ได้เดินหนีจินจิ๋วมาขวางนางเอกก็ร้องไห้ฟูมฟายสู่ลั่วๆมาในมาดคนดีมาตามนางเอกกลับบ้านนางเอกไม่ยอมกลับชักมีดสั้นมาขู่แล้วตัดสินใจจะปาดคอตัวเองพระเอกเข้ามาคว้ามือช่วยไว้ได้นางเอกดีใจคิดว่าพระเอกจำได้แล้วแต่เปล่าพระเอกแค่ไม่อยากให้สู่ลั่วๆเดือดร้อนพอพระเอกปล่อยมือนางเอกก็เห็นสู่ลั่วๆแอบยิ้มกลิ่มสะใจถ้างั้นแสดงว่าสู่ลั่วๆก็ต้องจำเรื่องราวก่อนหน้านี้ได้เช่นกันนางเอกเข้าไปคาดคั้นจนดูเหมือนนางกำลังทำร้ายสู่ลั่วๆแล้วก็ล้มไปทั้งคู่พระเอกก็เลยเข้าไปห้ามนางเอกยื่นมือหวังจะให้พระเอกช่วยดึงนางให้ลุกขึ้นแต่พระเอกช่วยสู่ลั่วๆท่าทีพระเอกคือเหินห่างเหลือเกินจนนางเอกสะเทือนใจนางเอกเฝ้าอยู่หน้าจวนพระเอกจนดึกดื่นหมดสติไปพระเอกก็ไม่สนบอกจินจิ๋วให้หาคนไปส่งนางจินจิ๋วแล้วว่าตอนนี้คนทั้งเมืองนินทาว่านางเอกเป็นบ้าไปแล้วดูน่าสงสารอยู่นะพระเอกนิ่งคิดจู่ๆข้างนอกฝนตกฟ้าร้องทำให้พระเอกเหมือนจะจำอะไรขึ้นมาได้บ้างเริ่มสับสนว่าเอ๊ะหรือนางเอกจะพูดเรื่องจริงสาวใช้คู่ใจมาหิ้วนางเอกกลับบ้านนางเอกก็ยังไม่ยอมแพ้จะไปหุบเขาไร้วิญญาณพอไปถึงนางเอกเพลิดเพลินชมหิ่งห้อยมโนว่ามีพระเอกอยู่ข้างๆคุยจ้อถึงความรักที่พระเอกเคยมีให้ถึงแม้ว่านางจะเคยทำชั่วพระเอกก็ยังรักนางเอกนะขอพรจากเทพภูเขาให้นางได้ครองคู่กับพระเอกตลอดไปคือนางเอกยังมีความหวังเสมอแล้วนางก็ไปหาพระเอกจ้ะพอเจอหน้าก็โผล่ไปจูบทันทีพระเอกเหมือนจะจำโมเมนต์ที่เคยจูบกับนางเอกขึ้นมาได้นางเอกบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยเชื่อโชคชะตาหวังแต่จะพึ่งคนอื่นแต่ตอนนี้นางเชื่อในโชคชะตาแล้วก็คิดได้ว่ามีแต่ตัวเองเท่านั้นที่พึ่งได้ส่วนคัมภีร์ก็สะใจว่าในที่สุดนางเอกก็เชื่อในโชคชะตาจนได้นางเอกบอกว่าพรุ่งนี้เป็นงานแต่งของสู่ลั่วๆนางจะยอมทำตามบทละครแต่โดยดีนั่นก็คือการลอบสังหารสู่ลั่วๆนั่นเองโอ้ยนางเอกจะเข้าไปเยี่ยมหวินเซิงแต่ทหารบอกว่าถูกประหารไปแล้วเมื่อวานแต่ก็ฝากจดหมายไว้ให้นางเอกเหมือนรู้ว่านางเอกจะมาหาในจดหมายเขียนว่าความรักทำให้กังวลและกลัวถ้าห่างออกมาจะทำให้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้พระเอกเดินมากับจินจิ๋วซึมรู้สึกเหมือนว่าทำสิ่งสำคัญบางอย่างหายไปค่ำแล้วนางเอกมาหาสู่ลั่วอ้างว่าอยากมาแสดงความยินดีสู่ลั่วไม่ไว้ใจบอกค่อยคุยกันดีกว่าตอนนี้นางง่วงแล้วนางเอกบอกไม่ต้องมาทำเป็นอินโนเซนต์รู้นะว่าสู่ลั่วรู้เรื่องที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมด
สู่ลัวๆทำไขสือนางเอกก็เลยดึงปิ่นปักผมของสู่ลัวๆออกมาสู่ลัวๆรีบหนีเอามือปิดหน้าเหมือนจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโป๊ะเลยสู่ลัวๆยอมรับว่าชีจำทุกอย่างได้แล้วแม่ตอนเนี้ยนางได้ความรักจากทุกคนมาครอบครองนางเอกย้อนถามว่าแน่ใจหรอว่าความรักนั้นมันคือความจริงใจแต่สู่ลัวๆก็ไม่แคร์นางเอกทิ้งปิ่นในมือเปิดใจว่าเมื่อก่อนนางเหมือนนกน้อยในกรงที่ทำทุกอย่างเพื่อออกจากกรงให้ได้แต่น่าแปลกที่ตอนนี้มีคนเต็มใจอยากเข้ามาอยู่ในกรงแทนพรุ่งนี้นางจะเล่นตามบทบาทที่ถูกเขียนไว้หลังจากละครเรื่องนี้จบลงก็ขอให้สู่ลัวๆมีความสุขก็แล้วกันแล้วนางเอกก็เดินจากไปหลังงานเลี้ยงฉลองงานแต่งของสู่ลัวๆแขกทยอยเดินกลับนางเอกอวยพรให้สู่ลัวๆมีความสุขแล้วจู่ๆนางก็ล็อกตัวสู่ลัวๆเอามีดจ่อคอฉุนอ่องพยายามต่อรองยอมเปลี่ยนเป็นตัวประกันแทนนางเอกถามว่าฉุนอ่องเป็นใครกันแน่เพราะเข้าใจว่าฉุนอ่องต้องเป็นคนเขียนบทเพราะเรื่องนี้นะไม่ว่าจะเปลี่ยนไปมายังไงก็ไม่เคยแตะต้องฉุนอ่องเลยนางเอกพยายามบังคับให้คัมภีร์เปิดเผยตัวออกมาไม่งั้นจะฆ่าฉุนอ่องเสนาบดีก็ตะโกนออกมาให้นางเอกหยุดพร้อมสั่งให้พลธนูเตรียมพร้อมนางเอกถามว่าหรือเสนาบดีเป็นคนเขียนบทละครนี้เสนาบดีทำเป็นไม่เข้าใจสู่ลัวๆลุกขึ้นพูดกับคนเขียนบทว่านางเข้าใจแล้วว่าความรักที่ได้มามันไม่จริงในฐานะพระชายาก็เลยออกคำสั่งให้ทหารล้อมจับเสนาบดีคนเขียนบทเลยไล่มนต์จัดการให้ทุกคนหมดสติยกเว้นนางเอกแล้วออกคำสั่งกับพระเอกให้ฆ่านางเอกซะพระเอกเดินมารับคำสั่งแต่โดยดีเล็งธนูไปที่นางเอกในช่วงเวลาวัดใจจู่ๆพระเอกก็หันไปยิงคนเขียนบทจ้าพระเอกนะหันไปยิ้มให้นางเอกเลยที่แท้คืนก่อนวันแต่งงานของสู่ลัวๆพระเอกมาหานางเอกซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาทำไมแค่รู้สึกว่าถ้าไม่มานางเอกจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตพระเอกจำเรื่องราวต่างๆไม่ได้แต่ทุกครั้งที่เข้าใกล้นางเอกก็หวั่นไหวแปลกๆบอกถึงจะจำอะไรไม่ได้แต่ยินดีรักษาสัญญาที่จะปกป้องนางเอกตลอดไปตัดกลับมาปัจจุบันคนเขียนบทหัวเราะดึงธนูออกชิวๆแล้วร่ายมนต์บังคับให้พระเอกยิงธนูไปที่นางเอกให้ได้พระเอกพยายามฝืนสุดๆแต่แกมันจะมีคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตจริงดิพระเอกเล็งธนูไปที่นางเอกสุดท้ายพระเอกก็เอาชนะตัวเองได้ยิงธนูขึ้นฟ้าแล้วเอามีดสั้นแทงที่หัวใจตัวเองแทนอ้อยพระเอกล้มลงนางเอกตกใจมากวิ่งไปประคองพระเอกจำได้ว่าเคยบอกนางเอกไว้ว่าจะฆ่าคนที่คิดร้ายต่อนางแล้วพระเอกก็หมดสติไปนางเอกคือเสียใจร้องไห้หนักมากคนเขียนบทแกล้งสวมบทเป็นเสนาบดีอ้าแขนรับลูกสาวคนดีบอกว่าต่อจากนี้เจ้าจะมีชีวิตใหม่แล้วนะลูกนางเอกหยิบมีดหันมาจ่อคอนางคิดได้ว่าสิ่งต่างๆที่นางเคยให้ความสำคัญล้วนไม่จีรังรวมทั้งชีวิตนางด้วยแบบนี้ก็ไม่มีใครจะควบคุมนางได้อีกต่อไปคนเขียนบทก็เลยกลืนน้ำลายพยายามกล่อมให้นางเอกวางมีดลงหลอกล่อนางเอกว่าจะให้ทุกอย่างที่นางต้องการแม้แต่ตำแหน่งฮองเฮานางเอกรู้แล้วจ้าว่าคนเขียนบทกลัวที่จะควบคุมนางเอกไม่ได้นางเอกก็เลยแทงตัวเองซะเลยนางเอกลืมตาขึ้นมาเห็นแม่กำลังแต่งหน้าให้นางในวันแต่งงานกับฉุนอ๋องเฮ้ยนางเอกดีใจโผล่เข้ากอดบอกว่านางฝันร้ายว่านางเป็นนางร้ายในบทละครและก็สูญเสียทุกอย่างรวมทั้งเขาด้วยแต่เขาคือใครกันก่อนนางเอกจำไม่ได้แล้วจ้านางเอกถามถึงสู่ลัวๆแม่ก็งงว่าใครไม่รู้จักนางเอกคิดว่าตัวเองเอาเรื่องจริงกับความฝันมาปนกันไปหมดพอนางเอกอยู่คนเดียวส่องกระจกแล้วก็แต่งหน้าต่อก็เกิดเห็นตัวเองในนั้นทุบกระจกรัวๆพยายามปลุกสติว่านี่คือกลลวงของไอ้คนเขียนบทตื่นก่อนนางเอกปวดหัวสับสนคนเขียนบทก็เข้ามาในร่างนางเอกหัวเราะเหี้ยมพูดกับนางเอกในกระจกว่าแกนั่นแหละความฝันส่วนข้าคือความจริงอ้อยอีคนเขียนบทบอกว่าอะไรคือฝันอะไรคือจริงคิดดูให้ดีๆถ้านางเอกคิดว่าตัวที่อยู่หน้ากระจกนี้คือความจริงนางเอกก็จะได้ทุกอย่างที่เสียไปคืนมารวมทั้งแม่และได้สมหวังกับฉุนอ๋องนางเอกเคลิ้มจ้ะคนเขียนบทโน้มน้าวให้นางเอกที่อยู่ในกระจกยอมรับว่านางต่างหากคือตัวปลอมแล้วก็ยอมหายไปตลอดกาลนางเอกหลับตาทบทวนเรื่องราวดีๆที่เคยมีกับพระเอกก็ผุดขึ้นมานางเอกในที่สุดก็ลืมตาคิดได้แล้วว่าความรักพระเอกคือของจริงนางเอกในกระจกก็เลยออกมาจนได้มาเผชิญหน้ากับคนเขียนบทที่ปลอมเป็นตัวเองแล้วนางเอกก็เอามีดแทงแบบไม่ลังเลพอรู้สึกตัวอีกทีนางเอกก็เห็นว่าตัวเองเอามีดแทงหน้าอกแต่กลับไม่เป็นไรคนเขียนบทในร่างเสนาบดีพูดว่าในที่สุดนางเอกก็ตื่นรู้สักทีที่จริงแล้วคนเขียนบทมันแปลงร่างมาจากกิเลสของมนุษย์ยิ่งนางเอกอยากได้อะไรก็ยิ่งควบคุมง่ายถึงนางเอกจะเป็นคนเขียนบทเองแต่สุดท้ายนางเอกก็เป็นนักโทษของกิเลสตัวเองโอ๊ยซับซ้อนเวอร์ไอ้บ้าใครคิดนางเอกเข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรายิ่งไม่ยึดติดมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งหลุดพ้นจากการถูกควบคุมนี่เลยทำให้อุ่นเซิงไม่ถูกควบคุมและความทรงจำก็ไม่หายไปคนเขียนบทถามว่าถ้าเจ้าเขียนบทละครได้จะเขียนให้ข้าเป็นคนยังไงนางเอกดึงมีดออกมาเคลื่อนทิ้งลงพื้นแล้วเดินมาใกล้
พูดสิ่งที่หวินเซิงเขียนในจดหมายว่าถ้าไม่มีความรักก็ไม่ต้องกังวลและกลัวกับอะไรความปรารถนาของเจ้าคือการควบคุมชะตาชีวิตคนแต่ความปรารถนาของข้าคือเห็นเจ้ามีจุดจบที่แย่ที่สุดแล้วคนเขียนบทก็ยอมออกจากร่างเสนาบดีไปนางเอกกลับมาที่ดินแดนลึกลับที่ได้เจอกับคัมภีร์ชะตาครั้งแรกนางเอกได้เป็นเจ้าของผู้กันที่สามารถเขียนชะตาทุกคนได้แต่นางเอกไม่ต้องการแล้วก็หักผู้กันทิ้งเพราะทุกคนย่อมมีสิทธิ์เขียนชะตาชีวิตตัวเองแล้วดินแดนลึกลับก็พังทลายลงนางเอกลืมตาขึ้นมาพบว่าย้อนกลับมาตอนได้เจอพระเอกครั้งแรกตอนที่พระเอกบุกโจรสกุลซูแม่นางเอกก็ยังไม่ตายพระเอกจับข้อมือนางเอกไว้นางเอกรีบบอกความจริงทั้งหมดว่าแม่นางบริสุทธิ์ตู้กัวจงมหาเสนาบดีกับชุนอ๋องคือสองคนนี้แอบนัดพบกับเหล่าขุนนางทำเรื่องชั่วที่เรือนปัดบุปผาแล้วกระซิบบอกที่อยู่กันเสนาบดีถูกขังคุกนางเอกแม่และสูลัวๆก็ถูกขังอยู่ห้องข้างๆเสนาบดีโกรธที่ถูกลูกสาวแฉก็ด่าเช็ดแต่ว่าแม่ด่ากลับแบบไม่เกรงใจปกป้องลูกจ้านางเอกอึ้งแล้วนึกขำว่าพอไม่ถูกคัมภีร์ควบคุมแม่เราก็ไม่ธรรมดาสู่ลัวๆพูดว่าถึงงานแต่งนางจะช่วยนางเอกไว้แต่ก็ยังเกลียดนางเอกอยู่ดีอ้าวสู่ลัวๆจำทุกอย่างได้เช่นกันแล้วนางเอกก็เลยสวดว่านางก็เกลียดสู่ลัวๆไม่ต่าง3 เดือนต่อมาจินจิวขอลาพระเอกไปท่องยุทธภพฉุนอ๋องไม่ตามจีบสู่ลัวๆไม่หายตอนแรกสู่ลัวๆก็ไม่สนใจฉุนอ๋องยิงในศักดิ์ศรีเชิดใส่บ้างแต่ตอนนั้นกลายเป็นโดนใจสู่ลัวๆอย่างแรงเพราะไม่เคยโดนใครเทใส่แรงแบบนี้อ้าวนางชอบวิ่งไล่ตามซะงั้นนางเอกมาที่ต้นไม้ที่เต็มไปด้วยป้ายขอพรเก็บกระถางต้นไม้ที่แตกของอุ่นเซิงขึ้นมาอ้าวแล้วพี่อุ่นเซิงก็เดินผ่านมานางเอกก็เลยยื่นต้นไม้ขอให้ดูแลต้นไม้ให้ทีพระเอกเดินเข้ามาหาเอาธุระมาบังหน้าบอกอยากใกล้ชิดนางเอกแต่นางเอกไม่สนบอกไม่ว่างจ้ะพระเอกพูดว่าถ้าไม่ว่างขนาดนี้เมื่อไหร่จะได้ไปดูหิ่งห้อยที่หุบเขาไร้วิญญาณทำนางเอกตะลึงว่าพระเอกก็จำทุกอย่างได้พระเอกบอกว่ารอฮูหยินมานานแล้วโอ้ยแกทั้งสองคนคือแบบดีใจกอดกันแน่นมีความสุขก็คือว่าที่ผ่านมาไอ้คัมภีร์ชะตานี่แหละมันปลอมตัวเป็นสาวใช้บ้างเป็นคนโน้นคนนี้ไปทั่วเลยเพื่อก่อเรื่องเพื่อหาความวุ่นวายไม่มีจบไม่มีสิ้นดีนะที่สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีถึงแม้ว่าระหว่างทางจะโอลหม่านมากเลยทุกคนขอบคุณที่ติดตามดูมาถึงตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อเรื่องหน้าหาเรื่องสนุกๆมาดูมาเล่าให้ทุกคนฟังต่อค่ะสวัสดีค่ะ